สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำทางภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ภาคใต้ที่เริ่มต้นบอกว่าเป็นภัยพิบัติธรรมชาติแต่กลายเป็นว่าตอนนี้นะฮะอาจจะมีภัยอีกอันนึงขึ้นมานะฮะเขาบอกนี่คือภัยบริหารจัดการหรือเปล่าคุณผู้ชมครับแน่นอนวันนี้สถานการณ์เริ่มจะดูดีขึ้นแต่ยังคงต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งนะครับกว่าทุกอย่างจะกลับเข้ามาสู่สถานการณ์ปกติสิ่งที่ตามมาสิ่งที่จะตามมาก็คือการบริหารจัดการหลังจากภัยพิบัติไปแล้วอันนี้สำคัญมากๆนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตทางการนะออกมาบอกว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย85นะฮะซึ่งในนี้ก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมโดยตรงเนี่ยเขาบอก55ราย30นี่ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมแต่ความเป็นจริงแล้วตัวเลขจะสูงกว่านี้อีกหรือไม่เพราะบางพื้นที่ยังเข้าไปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมและที่ผ่านมาเราก็ได้ยินนะฮะข่าวว่าผู้กู้ภัยพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือปรากฏว่ามีเสียงปืนดังออกมาบางครั้งเนี่ยดังมาประมาณ10-20 นัดเลยนะครับทำให้กู้ภัยนี่ต้องถอยแล้วครับไม่ไหวหมอหมูนะครับก็เป็นบุคคลท่านหนึ่งที่พูดถึงประเด็นนี้และมีการโพสต์นะครับว่าอยู่ในภาวะที่จะต้องอดน้ำอดอาหารอยู่ในภาวะเครียดแบบนี้มันมีโอกาสนะครับที่การตัดสินใจของสมองบางอย่างนะฮะผมก็ไม่ทราบทางเทคนิคเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายเนี่ยอาจจะทำให้คิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ถูกต้องก็เลยอาจจะเป็นเกิดจากสาเหตุน้ำท่วมนี่แหละครับคุณผู้ชมแต่แน่นอนอีกท่านหนึ่งที่ลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้นะครับกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็คือคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเมื่อวันอังคารนะครับเขาบอกนั่นคือวันที่พีคมากๆเลยลงไปเจออะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาฟังนะครับรวมถึงกู้ภัยวันนี้2มูลนิธิด้วยกันนะครับมูลนิธิปอเต็กตึงนะรวมถึงมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินมานั่งรายการเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะ2ท่านแรกซ้ายมือของผมนะครับอดีตสสตรังหลายสมัยนะครับท่านสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับมาพร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มสวซึ่งหมอหมูนะฮะเป็นคนหาดใหญ่ด้วยนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมนะครับมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณยุทธนาทาโคตรนะครับหรือคุณดำและจากมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินนะเป็นผู้จัดการมูลนิธินะครับคุณต่อคือคุณพินิจเกิดวุฒิและหัวหน้ากู้ชีพมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินนะครับคุณอั๋นหรือคุณชัยวุฒิอู่ตะเภานะครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมขออนุญาตก่อนที่จะไปคุยกับมูลนิธิผมมีหลากหลายประเด็นแน่นอนเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยจะเป็นด่านแรกๆเลยนะที่ลงพื้นที่แล้วเข้าไปในพื้นที่แล้วได้มีข้อมูลนะซึ่งบางอย่างอาจจะยังไม่เคยได้ถูกพูดออกมาก่อนเดี๋ยววันนี้จะมาไล่เรียงกันนะในแต่ละประเด็นแต่ผมเริ่มต้นที่ท่านสาธิตก่อนเลยนะครับท่านสาธิตลงพื้นที่ไปกับท่านอภิสิทธิ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามันโกลาหลมากเลยใช่ไหมฮะคือทันทีที่เราลงจากเครื่องบินที่สนามบินนะครับเราก็เริ่มเห็นปัญหาการบริหารจัดการคือคนแรกที่เข้ามาหาเราเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่บินมาจากกรุงเทพแล้วก็บอกเขามีญาติติดอยู่ในหาดใหญ่แล้วก็บอกบ้านเลขที่แล้วเขาบอกว่าจะให้เขาทำยังไงให้ช่วยญาติเขาซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าระบบการสื่อสารในการแก้ปัญหาภัยพิบัติมันไม่เป็นระบบเลยคนไม่รู้จะแจ้งใครเพราะว่าในไลน์หลายๆคนนี่ก็จะเจอข้อความให้ช่วยพ่อแม่พี่น้องญาติติดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นนะครับอันนี้อันที่1อันที่2ก็คือมีทีมที่เอาเจ็ตสกีมาช่วยประมาณ30 คันเขาบอกว่าเขามาถึงเขาไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะบอกใครเขาก็ติดอยู่ที่สนามบินนี่เป็นต้นนะครับนี่คือสภาพที่เราเห็นพอขึ้นรถที่สนามบินจะโทรศัพท์เนี่ยมันคลื่นสัญญาณมันไม่มีแล้วมันมีเป็นขาดเป็นช่วงๆซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องปัญหาการสื่อสารในพื้นที่แล้วทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยมันเอารถของกสทช.ที่ขยายสัญญาณไปช่วยได้เพราะต้องยอมรับว่าคนติดอยู่ในบ้านจำนวนมหาศาลมากแล้วก็มีเจ้าที่จากปอเต็กตึงติดเครื่องบินไปด้วยมีอยู่คนหนึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็ถามว่าเฮ้ยคุณคิดว่าติดอยู่ในบ้านกับที่ช่วยเนี่ยประมาณสักกี่%ได้เขาประเมินว่าถ้าพูดจริงเนี่ยอาจจะช่วยได้ถึงตอนนั้นนะประมาณ 20%ติดอยู่ในบ้านอีก80อันนี้คือตัวเลขที่เขาประเมินคร่าวๆไม่ได้เป็นทางการแต่มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่ามันมีปัญหาแล้วเรื่องบริหารจัดการพอออกจากสนามบินไปเนี่ยเราไปดูพื้นที่ที่เราจะนั่งรถเข้าไปมอไปไม่ได้มันติดเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่จากหน่วยทหารพัฒนามีรถคันใหญ่อยู่คันหนึ่งมีเรืออยู่ลำหนึ่งเราก็ถามว่าเขาจะไปไหนเขาก็บอกเขาไม่รู้จะไปไหนก็ต้องรอชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยบอกว่าให้ไปช่วยตรงไหนอันนี้คือปัญหา
ของการสั่งการแล้วว่าตกลงให้หน่วยไหนไปช่วยตรงไหน แล้วนั่งรถไปทางควนลังนะครับ มันจะผ่านศูนย์ปอพ ฮะ รถปอพจอดเพียบเลยครับ10 กว่าคัน อ้าว ซึ่งเราก็เกิดคำถามในใจว่ารถใหญ่ขนาดนี้ อ่าฮะ ทำไมไม่ออกไปช่วยชาวบ้าน เขาจอดรอการสั่งการหรือเปล่าฮะหรือไง เราก็ไม่ทราบเพราะเราไม่ได้ไปถามเขานะค แต่ รับ จอดอยู่เป็น10 คัน เป็น10 คันเลยครับ แล้วก็มีบุคคลระดับรองนายกคนหนึ่งก็ตามมาทีหลัง แล้วก็สักพักหนึ่งก็มีจัดกระบวนแห่รถถึงออกอย่างนี้เป็นต้น มันก็เกิดคำถามเยอะนะครับ ในเวลา เดี๋ยวเออ หมายความว่าอะไรฮะรถจอดอยู่ แต่พอมีบุคคลสำคัญมาปุ๊บ รอจัดกระบวน รอจัดขบวน ครับ ถึงออก ใช่ครับ คุณผู้ชมตีความเอาเองนะฮะ ใช่ครับ โอเค คือทั้งหมดเนี่ยมันชี้ให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่มันไม่เป็นระบบ เราถึงพยายามเสนอว่าเฮ้ยคุณจัดระบบสื่อสารให้ดีสิคุณจัดระบบของการให้หน่วยอาสาสมัครจิตอาสาทั้งหลายที่ไป ได้รู้ว่าตัวเองควรไปไหน เพราะคนที่ไปอยากนอกพื้นที่เข้าไปแล้วนี่จะไปช่วยคนเราไม่ได้รู้จักบ้านทุกหลัง อ่าฮะอ่าฮะ ว่ามีคนเท่าไหร่อย่างนี้ ถูก เป็นต้น ก่อนที่ผมจะไปที่ท่านอื่นนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอต่อจากที่ท่านสาธิตพูดนะครับคุณผู้ชมเราทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาคือ อยากจะให้เห็นเหตุการณ์การสั่งการของรัฐบาลกับการรับมือน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้นะหมอหมูนะพี่ๆอาสาครับเดี๋ยวพี่กู้ภัยเดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะเราทำเป็นอินโฟกราฟิกขึ้นมาแล้วนะครับวันที่ 21 พฤศจิกายนปพนะฮะมีการแจ้งเตือนฝนตกหนักเซลล์บอร์ดคาสจริงๆอ่ะเช้าตรู่ของวันที่ 21เนี่ยเขาสั่งให้อพยพแล้วนะฮะเช้าตรู่วันที่ 21 ถ้าผมจำไม่ผิด 21ป่ะสั่งให้อพยพแล้วนะรีเช็คนิดหนึ่งน่าจะเป็นวันที่ 21 เช้าหรือ 22 เช้าโทษทีน่าจะ 22 เช้าขออภัย 22 เช้าใช่ไหมที่มีการส่ง SMS ตอนตี 5ครับที่อาจารย์เสรีมาพูดโอเค 22 พฤศจิกายนสั่งการให้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หาดใหญ่สั่งระดมเครื่องสูบน้ำเข้าช่วยเหลือนายกบินจากขอนแก่นลงพื้นที่หาดใหญ่ครั้งที่1ปพก็เซลล์บอร์ดคาสต์อีกแจ้งเตือนน้ำท่วมเตือนขนของอพยพนะครับนะฮะวันที่ 23 พฤศจิกายนท่านนายกเปิดตัวสสจากพรรคเพื่อไทยที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนั่นหมายความว่าบินกลับมาที่กรุงเทพหลังจากนั้นนายกลงพื้นที่หาดใหญ่ครั้งที่2และนายกไปทำเมนูข้าวผัดไข่เจียววันที่ 24 พฤศจิกายนครับมีการลงนามคำสั่งจัดตั้งศูนย์บริการขออภัยศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าสนพ.แต่งตั้งท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเป็นผอ.สนพ.ผู้ว่าสงขลาสั่งชาวหาดใหญ่อพยพวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับนี่นะฮะว่าพอมาวันที่ 25 พฤศจิกายนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่จังหวัดสงขลาแต่งตั้งท่านพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้ท่านมาเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์ในพื้นที่สงขลาจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือว่าสปกช.และยังมีการแต่งตั้งคุณภารดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสำนักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาดูแลผมอ่านแค่นี้ผมก็ยังทำไมมันหลายคำสั่งเหลือเกินคุณผู้ชมมาต่อ 26 พฤศจิกายนก็มีการกระจายรัฐมนตรีไปดูแล9จังหวัดภาคใต้ที่ประสบภัยกองทัพไทยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้าหรือว่าสปกช.ส่วนหน้าเพื่อเป็นกองบัญชาการหลักในพื้นที่โดยทำงานร่วมกับศูนย์จัดการน้ำของท่านร้อยเอกธรรมนัฐและนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หาดใหญ่ครั้งที่3คือวันที่ 26 พฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้และวันนี้นะครับมีการระดมอสอาสาสมัคร 2,000 นายร่วมช่วยเหลือหาดใหญ่นี่คือคร่าวๆครับขนาดคนอ่านยังงงนิดนึงนะฮะ มันหลายคำสั่งเหลือเกินเอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปที่หมอหมูผมถามตรงๆพี่กู้ภัยรู้ไหมครับว่าต้องฟังคำสั่งจากไหนยังไงหรือว่าใครเป็นเซ็นเตอร์ของผมเนี่ยพี่ดำก่อนของผมเนี่ยรับแจ้งจากทางมูลที่หาดใหญ่ครับของหาดใหญ่เลยใช่ข้อมูลครับแล้วก็ทางมูลที่สั่งลงโดยตรงให้ไปที่นั้นได้เลยครับไปตั้งแต่น้ำรอบแรกครับตั้งแต่ท่วมรอบแรกที่ยังไม่เยอะมากวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมวันอาทิตย์เช้าครับอาทิตย์เช้าคือเสาร์เช้าครับเสาร์คือวันที่ 21ถ้าจำไม่ผิดครับก็ลงไปเลยครับสิ่งที่ไปเจอก็เจอพี่กู้ภัยที่ไปเจอน้องตอนแรกนะอันแรกครั้งแรกเราไปเจอน้ำท่วมก็คือเราก็คิดว่าท่วมปกติเพราะมอไม่เคยท่วมนะครับโรงพยาบาลใหญ่ไม่เคยท่วมแต่เราก็นึกว่าท่วมแค่เหมือนเดิมที่เคยท่วมอาจจะมากนิดหน่อยแต่คราวเนี้ย
ท่วมช่วงแรกเนี่ยแล้วมันก็หายนะครับผู้ประสบภัยเนี่ยก็คือก็อยู่ในบ้านก็ไม่ออก เพราะว่ามันก็คือคิดว่าปกติ แต่ว่าอีก2 วันต่อมาเนี่ยมันท่วมหนักกว่าเดิมครับมันก็เลยเป็นวิกฤตครับ พี่ดินผมขอเสริมตรงนี้ได้ไหม เชิญครับหมอหมู ผมอยากพูดมากเลยคือจริงๆประเด็นเนี้ยคือผมบ้านอยู่หาดใหญ่นะครับ มันท่วมใช่ 31 ครับ 43 53คืออันนี้เหมือนถึงท่วมใหญ่ แต่ท่วมเป็นประจำมันทุกปีอยู่แล้ว ครับ อย่างแม่ผมเนี่ยเขาจะรู้เลยเขาบอกพอช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคนในพื้นที่เขารู้หมด น้ำจะมาจากทุ่งลุงสะเดาเนี่ยเขาจะคอยฟังข่าวละฟังวิทยุสมัยแต่ก่อนนะครับแล้วรู้ว่าน้ำมา แล้วน้ำมาเนี่ยน้ำมันจะถ้ามันเยอะนะมันจะค้างอย่างมาก2 วัน 3 วัน ใช่ แล้วมันจะไป เพราะปี 53 ผม ไปอยู่มอ 31 43เป็นอย่างนี้หมด ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ คนในพื้นที่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าน้ำมันท่วมทุกปี แล้วเขาก็รู้วิธีการเอาตัวรอดอยู่แล้ว ว่าจะทำยังไงนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่มันเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยอาจจะบอกพูดรอบ 1 รอบ 2เนี่ยผมคิดว่ามันปัญหาคือเรื่องของการแจ้งเตือนนี่แหละกับเรื่องรอบ2นี่แหละแต่รอบ 1เนี่ยที่คนเขาไม่ออกเนี่ยเพราะโดยพฤติกรรมของน้ำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกปีฮะมัน2 วัน 3 วันยังไงมันต้องไหลออกไปมันหายไปแต่ปีเนี้ยมันผิดปกติ ซึ่งจะมาบอกว่าทำไมชาวบ้านเขาไม่ย้ายออกมาทำไมยังอยู่กับบ้านก็มันเป็นปกติแบบนี้มาทุกๆปีน่าจะ 30-40 ปีแล้วด้วย แล้วอยู่ๆวันนี้มันมาเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันก็ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ย ครับ จากธรรมชาติอะไร ซึ่งอาจจะมีคนบอกเอาทำไมไม่ศึกษาไม่อะไร แต่คือคนโดยทั่วไปที่เขาอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาเข้าใจว่าอย่างนี้ เพราะมันต้องมีหน่วยงานที่บอกเขาอะ ซึ่งหน่วยงานเขาพยายามบอก ไม่ต้องบอก อย่างเช่นกรมอุตุนิยมก็บอกตลอดเซลล์บอร์ดคัสก็บอกว่าเฮ้ยน้ำจะเข้ามานะฝนจะเข้ามานะ แต่ทางความ แต่ เข้า ป ใจ กครองส่วนท้องถิ่นบอกว่ายังเอาอยู่ไง อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคือผมเนี่ยติดต่อทางญาติทางอะไรก็เขาบอกนะครับว่าเนี่ยน้ำลดแล้ว ใช่ แต่วันรุ่งขึ้นมันกลายเป็นน้ำขึ้นหนักเลย มันขึ้นประมาณตี 3 เพราะใครมันจะออกมาล่ะครับแล้วคราวนี้มันขึ้นเราไม่โทษเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ว่าแน่นอนคือเนี่ยมันคือช่องว่างตรงนี้แหละ แต่ถามว่าทำไมคนไม่ออก คนก็อยู่กับน้ำอย่างเงี้ยมา30-40 ปีแล้วครับเป็นอย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวก็ผ่านไปเขาอยู่บ้านได้ คือมันคือการสื่อสารที่ไม่เป็นระบบมันพูดหลายฝ่าย แล้วมันก็สับสน ซึ่งสถานการณ์ภัยพิบัติแบบนี้ ถ้ามันมีศูนย์ที่แจ้งข่าวที่เดียว และเป็นทางการเนี่ยทุกคนจะฟังรู้ไหมครับ ก็อย่างที่คุณทิมว่ากรมอุตุก็ว่าอย่างนี้ท้องถิ่นว่าอย่างนี้ คือถ้าเป็นชาวบ้านคุณจะฟังใครล่ะคุณก็ต้องเชื่อสิ่งที่คุณเห็นตรงหน้านั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วพอน้ำมาตี 3ก็ไม่ทัน มูลนิธิปอเต็กตึงฟังจากมูลนิธิทางที่อยู่ทางด้าน ตอนแรก ทางภาคใต้ตอนแรก ที่รับแจ้ง ถูกต้องไหมครับอันนี้รับแจ้งนะครับ แต่ของพี่อันแล้วครับ อ๋อผมต่อครับ โทษทีพี่ต่อโทษที สยามรวมใจก็รับแจ้งจากข้อมูลตามภาพข่าวนะครับ1 2 ประชาชนผู้เดือดร้อนรวมถึงญาติพี่น้องเขาที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงพื้นที่ที่รับผิดชอบ ก็ติดต่อประสานงานมาให้เข้าไปช่วยเหลือครับทีมก็ดำเนินการจัดทีมลงไปหน้างานนะครับ ก็ปัญหาที่เจอก็เกี่ยวกับเรื่องระบบบูรณาการเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ ซึ่งมันเกิดการล่มของการสื่อสารด้วยติดต่อค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ปัญหาหลักๆเลยก็คือต่างคนต่างได้รับข้อมูลผู้ที่เดือดร้อนนะครับ แต่ละมูลนิธิแต่ละองค์กรเนี่ยได้รับข้อมูลเข้ามา การช่วยเหลือเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน อาจจะมีการช่วยเหลือซ้ำซ้อนหรือไม่ได้รับการช่วยเหลือครับวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ประชาชนก็ไม่เข้าใจด้วย การเข้าไปกู้สถานการณ์ลักษณะนี้มันจะต้องมีการดำเนินการ1 2 3 4คล้ายๆเคสเขียวเหลืองแดงครับอันไหนสำคัญมากกว่าอันไหนสำคัญน้อยกว่า แต่ผมก็เข้าใจนะเวลาที่เราเดือดร้อนหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องการให้คนเข้ามาช่วยเหลือเรา มันถึงเกิดเหตุการณ์ที่แบบมีการอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่ได้โทษไม่ได้โกรธใคร แล้วพี่ต่อฟังคือผู้อาสากู้ภัยฟังใครเป็นหลักอะในการดำเนินการอะ ปกติเราจะมีการบริหารจัดการของทุกมูลนิธิเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ ICS ซึ่งเราเนี่ยได้เรียนรู้กันทุกมูลนิธิครับแต่วันนี้มันต้องมีคอมมานด์เบอร์ 1นั่นอะเราต้องไปรับการสั่งการ ก็มันยังสเปะสปะครับพี่ทินมันก็เลย ก็คือไม่มีใช่ไหมพี่ต่อก็คือไม่มีใช่ไหม วันนี้นะครับถ้ามันวิทยุสื่อสารติดต่อสื่อสารไปในช่องทางเดียวกันเนี่ย
ข้อมูลมันก็จะมาในทิศทางเดียวกันถูกต้องไหมพี่การออกไปปฏิบัติภารกิจเนี่ยถ้าทีมผมทำสำเร็จเนี่ยมันก็จะกระจายแจ้งไปตามทีมอื่นๆว่าเฮ้ยภารกิจนี้สำเร็จแล้ว แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่มีครับ มันยังไม่มีเฮดอะครับ ไม่มีหัว ประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้เขาตั้งกันเยอะเลยนะ หลายหัวเลยนะตอนเนี้ยหมายถึงหัวหน้าที่จะดูไม่ว่าจะเป็นท่านร้อยเอกธรรมนัฐท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดใช่ไหมฮะแล้วก็ยังมีท่านพาราดอน คือ เข้ามาอีก ก่อนหน้านี้มันสเปซสปายแล้วพี่ทิน เพราะว่ามันเป็นลักษณะฉุกเฉินนะครับพี่ ครับ ต่างคนต่างเข้าไปอะครับวันนี้ถ้ามีการสื่อสารนิดหน่อยตามหน้าสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยไปติดต่อตรงนี้ไปลงทะเบียนตรงนี้เพื่อได้รับการปฏิบัติงานอะไรประมาณนี้พี่แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะที่เกิดปัญหาก็คือเรื่องการติดค้างในสถานการณ์ เพราะว่ามันติดต่อประสานงานกันไม่ได้แล้วบางที ลักษณะโดนปิดล้อมด้วยครับก็มีครับไม่ให้ออกมาจากในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับ โดนปิดล้อมเหรอ ครับ พี่อันยังไงเพิ่มเติมได้ไหมตรงนี้โดนปิดล้อมยังไงหมายความว่าอะไร โดนปิดล้อมเหมือนพวกผมเนี่ยทางหน้างานนะครับที่เขาแจ้งมานะเหมือนเป็นเจ็ตสกีเข้าไปเหมือนเซอร์เวย์หา เหมือนแบบว่าได้รับแจ้งทางกรุ๊ปไลน์เป็นญาติคนนี้แม่ผมติดอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยพวกเราก็ต้องไป แถวนั้นเขาน่าจะเรียกแถวอะไรนะรัตนอุทิศอุทินรัตนะอะไร120อ่ะรัตนอุทิศอะไรแถวๆนั้นนะครับนะแถวรางรถไฟอ่ะครับ รถไฟ ใช่ครับที่เข้ายากมากครับทางเราก็เข้าไปจนไปเจอบ้านนะครับ แต่ว่าจะออกมามันเหมือนเขาปิดล้อมทางเข้าเราไม่ให้ออก แถวแฟดรถไฟแถวนั้นแหละ ใช่ครับ ไม่ให้ออก เป็นเสียงปืนยิง อุ้ย ทางเราก็กลัวเราก็ไม่รู้ว่าที่จะยิงอ่ะเพราะว่าเขาจะยิงเราหรือว่ายิงใครก็ไม่รู้สุดท้ายก็ไม่ได้ออกกัน ต้องอ้อมข้างหลังไปออกไม่ได้ครับ นอนอยู่ยันเช้าเลยเฝ้าเรือเพราะเราก็ไม่ได้ทิ้งเรือถ้าทิ้งเรือคือต้องเดินข้ามทางรถไฟเพื่อกลับกัน แต่ก็ต้องอยู่ตรงนั้นเฝ้า ใช่ครับ ไม่ทิ้งเรือด้วย ไม่ทิ้งครับเพราะว่าถ้าทิ้งเราก็กลัวทรัพย์สินของเราจะหายครับ ไม่กล้าออกมาทางเดิมด้วย เพราะมีเสียงปืน ถูกครับ ก็รอกันยันเช้า ให้มันมีความสว่างแล้วค่อย ใช่ครับ ออก เพราะ มา ว่าช่วงเวลานั้นมาตั้ง2-3 ทุ่มเองครับแต่ไฟฟ้ามันถูกตัดเรามีแค่แสงไฟฉายที่อยู่บนหัวเรา เราก็ไม่รู้ว่าทางไหนคือทางออกทางไหนไปได้ครับเพราะมันมืด โอ้โห ครับ เครียดเหมือนกันนั่นน่ะ เครียดครับลา หลักๆ คือเราไม่ใช่กู้ภัยในพื้นที่ครับ ใช่ พี่ทิน เราจะไม่รู้จักภูมิศาสตร์ ลักษณะแผนที่ในบริเวณนั้นหรอก เราไปกันด้วยจิตใจที่มันแบบจิตอาสาครับ แล้วไม่มีคนในพื้นที่หรือหน่วยงานในพื้นที่หรือท้องถิ่นที่จะมาคอยประสานอาสาสมัคร หรือว่ากู้ภัยต่างๆ เพื่อที่จะทำงานไปในทิศทางเดียวกันเหรอนี่คือคำถามนะครับคุณผู้ชมผมขอเนี่ยเดี๋ยวพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวกลับมากันต่อนะครับเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวจะพูดคุยกันนะฮะในมุมของคุณสาธิตหมอหมูเอง มองไปข้างหน้า กู้ภัยมองไปข้างหน้าแล้วนะว่าหลังจากน้ำลดเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเลขตอนนี้ผู้เสียชีวิตเขาบอกประมาณ85ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วในพื้นที่ได้ข้อมูลมาว่ามันเยอะกว่านี้หรือเปล่าแล้วจะทำยังไงต่อจะบริหารจัดการยังไงต่อพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ถ้าคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อน ต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology
ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันทีวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับทุกท่านตรงนี้นะครับคุณสาธิตนะฮะหมอหมูนะครับพี่ดำพี่ต่อพี่อั๋นนะฮะคุณผู้ชมครับจากมูลนิธินะฮะวันนี้พูดคุยเรื่องของน้ำท่วมแน่นอนเดี๋ยวจะมีภาพที่สะท้อนถึงสถานการณ์ในพื้นที่น่าจะเป็นคลิปของเมื่อวานนี้หรือเปล่าช่วงกลางคืนใช่ไหมเดี๋ยวเราเปิดนิดนึงนะให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วมันจะสะท้อนถึงสิ่งที่เดี๋ยวหมอหมูจะพูดต่อด้วยเดี๋ยวผมจะถามหมอหมูเกี่ยวกับเรื่องของการยิงปืนเนาะที่พี่อั๋นพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะเปิดครับที่เขต 8 ป่ะคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่เข้าใจว่าจะเป็นเขต 8ครับนะที่หาดใหญ่แล้วก็จะเป็นเสียงตะโกนร้องแบบเราอยู่กันได้เราอยู่กันได้ความหมายคือแบบผู้กู้ภัยไม่ต้องมาแล้วพวกเราอยู่กันได้แล้วประชดอันนี้คือหนึ่งโอเคพี่ต่อมอคือประชดครับถูกต้องไหมก็นี่แหละครับผมก็อยากให้เข้าใจพวกกู้ภัยด้วยครับบางทีมันด้วยสรรพกำลังนะครับแล้วก็ด้วยระยะทางด้วยถ้าเป็นพื้นที่กู้ภัยในพื้นที่เนี่ยไม่เพียงพออยู่แล้วณวันนี้บางคนเนี่ยก็ต้องรอความพร้อมเรื่องการทำงานเพราะคำว่าจิตอาสาครับบางทีเขาก็ต้องรอเขาพร้อมถึงจะลงไปช่วยได้สรรพกำลังเนี่ยเราพยายามระดมกำลังลงไปครับสิ่งที่ผมแคร์เลยมากเลยที่สุดอ่ะคือข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องการขับเจ็ตสกีที่ว่ากู้ภัยขับเจ็ตสกีเล่นพี่ของผมเนี่ยมีหลายสาขามากนะครับเชียงรายเชียงใหม่นะครับแม่สายเหนือสุดเดินทางลงมาเนี่ยพี่คิดว่าน้องเนี่ยเขาจะมาแค่ขับเจ็ตสกีเล่นนะครับพี่ว่ามันเป็นไปได้ไหมครับถูกไหมครับบางทีมันเขาอยากให้อดทนอดกั้นนิดนึงเราพยายามจะช่วยทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำคลิปมาเหมือนเขาก็กดดันอ่ะเดี๋ยวให้หมอหมูอธิบายนะว่าเขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหนผมไม่เคยโกรธนะครับพี่ดำมีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมว่าไม่มีเพราะว่าปอยตึงไม่ได้โดนผลกระทบเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราไปทุกครั้งเนี่ยการอพยพเนี่ยเราทำตั้งแต่วันแรกๆแล้วเนาะจะพูดว่าปอยตึงถึงหน่วยงานแรกๆก็ได้เพราะว่าจากที่อื่นนะไม่ได้ของพื้นที่ถึงหน่วยงานแรกๆแล้วเราก็มาช่วยบรรเทาสาธารณภัยไปเยอะแล้วอย่างหนึ่งเราก็มีรถโรงครัวไปมีรถโรงครัวไปด้วยปอยตึงมีรถโรงครัวไปเราไปทำครัวแต่วันแรกนะครับเราทำครัวแต่วันแรกมีฉุกเฉินชีพด้วยของเราเนี่ยมีเติมไม่ตลอด
เมื่อวานก่อนก็6ล้อคันหนึ่งเทรลเลอร์คันหนึ่งขึ้นไปเติมให้นะครับมันอาจจะมุมมองคนละมุมมองกับทางอื่นก็ได้ว่าถ้าไปไม่บางคนผมมองว่าไปแล้วไม่มีของเนี่ยเขาก็มองอีกแนวหนึ่ง เป็น แต่นี่คือไปกู้เขาไงไปช่วยเขาออกมา ใช่ อันนี้คือเราเอาสภาพกำลังเสบียงไปเติมไป ผม ช่วย เนี่ยไปกู้ด้วยไปทะเบียนด้วย อ่า ครับเพราะว่าเราก็เตรียมความพร้อมเรื่องรถพยาบาล4 wheel ที่ยกสูงไป โอเค วิ่งในน้ำได้เลย มัน โอเค มันคนละผมมองว่าเขาจะมองว่าแล้วเราก็มีมูลที่พื้นที่อยู่แล้ว อ๋อโอเค มูลที่ตรงถึงตึงหัดใหญ่เขาก็ออกกับปอยตึงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของทางเองไปทางไหนซ้ายหรือขวาหมู่บ้านไหนอะไรเงี้ยอย่าง อ๋อจะเชื่ออ๋อก็จะรู้พื้นที่มากกว่า ดูเข้าคนพื้นที่ครับ อ๋อโอเคมีของโปรเต็กตึง ครับ ที่อยู่ตรงนั้นอยู่โอ เอ เค อครับ โอเค เป็นมูลที่ เสี่ยงตึง เสี่ยงตึงซึ่งเขาจะ เชี่ยวชาญพื้นที่อยู่ แต่ เขารู้อยู่ ใช่ครับ แต่ประเด็นคือบริหารจัดการไม่ได้หมดไงครับ มันก็เลย ใช่ ต้องมีกู้ภัยอื่น จัด เข้า เข้า ไป มา ใช่ครับผมนะครับ แต่ว่า ประเด็นคือ ไอ้มูล ลักษณะ เนี่ย ประ จะ มาณ อยู่ด้านใน เพราะว่ากลับกลายว่าข้างในเนี่ยพอน้ำท่วมเยอะเรากลายไปติดเกาะ อ๋อ แล้วด้านนอกเข้ามาเขาก็ช่วยคือเงี้ยช่วยเยอะดีครับ ก็คือมูลที่อยู่ด้านในที่เข้ามาแรกๆเนี่ยจะติดอยู่ไหนก็ช่วยคนจากไข่แดงออกมาด้านนอก ประมาณนั้น ส่วนมูลที่ด้านนอกก็คือช่วยจากข้างนอกเข้ามาด้านใน แต่ไอ้ที่เขาบอกว่าหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านเนี้ยบางทีอย่างที่ อ่า พี่ต่อบอกว่าความชำนาญพื้นที่ไม่เหมือนกัน ใช่ แล้วมันท่วมหนักแล้วมันเป็นน้ำเดียวกันครับ ซอกซอยไม่รู้ ไม่แล้วความรู้จักด้วย ถูกครับ ค ถู วาม ก รู้จักนี่คือหมายว่ารู้จักสัมพันธ์ส่วนตัวในพื้นที่ด้วย ใช่ครับใช่ครับ มันประสบข้างน้อย ครับ มันก็เลยอย่างนี้ท่านพูดถูกครับ อันนี้ก็เข้าใจเลยน่าเห็นใจด้วยน่าเห็นใจฝั่งนี้ก็ไม่เคยได้ไปก็ไม่รู้พื้น ทุกที่ ที่ ครับ แต่ ทุก ไป ที่จะเป็น ถูไหม ลักษณะ ไป ประ ถูกต้อง มา ไหม ณ ฮะ นี้ครับผม แต่ถ้ามันมีซิงเกิลคอมแมนหรือคนเดียวคุณฟังผมนะ เจ้าบ้านพื้นที่คุณฟังผม ใช่ นะจัดการอย่างนี้นะไปอย่างนี้1 2 3 4แยกกันเลยนะ1 2 3 4เป็นเขตนี้โซนนี้คุณรับผิดชอบโซนนี้คุณรับผิดชอบ จัดการออกไป จุด เอาคนในพื้นที่มาเป็น จุด เป็น รวม ผู้ พล นำจุดรวมอันนั้นก่อน เป็น นะฮะ จุดรวมพล ผมมองอย่างนี้ครับว่าในการช่วยเหลือน้ำท่วมทุกพื้นที่นะครับในประเทศไทยเนี่ยถ้ามันไม่หนักมากขนาดนี้หรือว่าน้อยนิดนึงเนี่ยมูลที่พื้นที่หรือคนพื้นที่เนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเหมือนเชียงรายพวกอะไรเงี้ยเขาก็มีคนมาช่วยเหลือเรา แล้วก็จะนำพาเราไปในสถานที่ต่างๆ แล้วการบริหารจัดการมันก็จะง่ายขึ้น แต่เนี่ยมันเป็นวิกฤตหนักมาก ซึ่งแม้แต่เทศบาลเองหรือว่าผมมองเงี้ยเทศบาลเองมูลที่พื้นที่เองหรืออคนพื้นที่เองไม่สามารถช่วยตัวเองบ้านตัวเองยังช่วยไม่ได้เลยครับ โอเค เราก็ ผ เห็ ม น ผม ภาพ มองมุมมองอย่างนี้อาจจะแตกต่างกับคนอื่น อันนี้ไม่เป็นไรฮะนี่เราแชร์กันเราถกกันนะครับ แต่ผมขออนุญาตนะขออนุญาตท่านสาธิตนะผมไปที่หมอหมูเพราะว่าพี่อ่านพูดประเด็นหนึ่งที่มันก็ยังตราตึงอยู่ในความคิดของผมคือเรื่องของการยิงปืนออกมาแล้วเหมือนแบบปิดล้อมนะไม่ให้เราออกมาแล้วมันไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียวนะ ใช่ครับ หลายต่อหลายครั้งนะครับ บางครั้งนี่ยิงกันแบบ 20 นัดเลยนะแต่หมอหมูโพสต์มาแล้วก็มีการอธิบายเป็นคนขวัญใหญ่แล้วก็มีอธิบายว่าภาวะคนที่ติดอยู่ในน้ำท่วมแบบนี้เครียดแบบนี้ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมันอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ไหมฮะ ครับได้ผมขออธิบายเป็น2แบบนะฮะ เชิญ สองส่วนคือส่วนแรกเนี่ยผมอธิบายเรื่องของพื้นที่ก่อนนิดนึงคือพื้นที่เขต8เนี่ยสมัยตอนผมเด็กๆที่อยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่รกร้างเขาไม่อยู่กันนะครับมันก็จะไปตัดออกทางสะพานดำแล้วก็ไปที่หน้าสนามกลางกีฬานครเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยพอตอนหลังมันมีการพัฒนา คนที่เข้ามาจริงๆเนี่ยเป็นคนนอกพื้นที่นะครับแล้วก็เข้ามาอาศัยอยู่ แล้วก็เริ่มมีการอาศัยอยู่แบบเป็นพื้นที่แบบอยู่แบบไม่ได้มีการพัฒนามากเพราะฉะนั้นพอคนเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมีอะไรต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นชุมชนนะครับแล้วชุมชนก็เป็นชุมชนที่อาจจะมีเรียนตามตรงอ่ะมีกลุ่มวัยรุ่นมีกลุ่มอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาต่างๆเนี่ยโดยธรรมชาติ ปัญหาต่าง เดิมอยู่ ๆ แล้ ตาม ว มาคือยกตัวอย่างคือปัญหายาเสพติดบ้าง ปัญหาติดปัญหาอาชญากรรม โอเค นะ ตรง รถหมาย จะได้ชัดๆหน่อย นั่นคือเป็นเดิมๆอยู่แล้ว ครับ นะครับทุนเดิมทีนี้พอมาในกรณีครั้งนี้เนี่ยผมก็ต้องเรียนว่าคือที่ผมเขียนเนี่ยผมอยากสะท้อนว่าคือคนหัดใหญ่เนี่ยเขาเป็นคนค้าขายเขาไม่ได้คนแบบคือคนค้าขายเนี่ยยังไงก็ต้องพูดคุยดีอ่ะ ถูกครับ นะครับเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นคนพูดคุยดีอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้เรื่องเหตุการณ์จะมาไล่ยิงเนี่ยถ้าคนหัดใหญ่โดยพื้นเพเนี่ยเขาไม่ทำ ผมเคยไปน่ารักมากคนหัดใหญ่ ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้เหตุการณ์เนี้ยต้องแยกว่าเป็นเฉพาะบุคคล เฉพาะกลุ่มนะนั่นคือที่หนึ่งแต่คราวเนี้ยพอมาดูเจาะวิเคราะห์ในเชิงทางการแพทย์ว่าเกิดขึ้นได้ไหมในงานวิจัยเนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องความเครียดในภัยพิบัติต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดติดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ หรือไม่สามารถเข้าถึงอาหารหรือน้ำได้เนี่ยเกินกว่า72ชั่วโมงเนี่ยมันมีโอกาสเกิดความเครียดเฉียบพลัน เกินกว่า72 ชั่วโมง ใช่ ซึ่งจริงๆเหตุการณ์นี้มันน่าเกินแล้วนะ เกินนาน ใช่ แล้ว ช่วงที่มันเกิด เพราะพอเกิดความเครียดเฉียบพลันเนี่ยเขาก็จะมีอาการสับสน
บางคนเนี่ยถ้าเกิดมีโรคประจำตัวประกอบด้วยอย่างเช่น อาจจะมีโรคทางจิตนะครับก็อาจจะมีหูแว่วประสาทร้อนตามมานะครับหรือแม้กระทั่งการขาดน้ำเนี่ยจริงๆตอนนี้ถ้าผมตามฟังข่าวเนี่ยเขาไม่ขาดน้ำกันเพราะเขาทานน้ำฝนได้ ขาดอาหารขาดเกลือแร่พวกเนี้ยก็อาจจะมีส่งผลต่อร่างกายได้ก็เนี้ยประเด็นที่อาจจะมีได้อีกเช่นกันอาจารย์ผมขออนุญาตผมต้องพักโฆษณาสั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังหมอหมูพูดต่อ ที่อาจจะเป็นได้อีกเช่นเดียวกันคืออะไรน่าสนใจเดี๋ยวท่านสาธิตเราต้องขยายกันต่อนะว่าหลังจากนี้ต้องดำเนินการอย่างไรพอน้ำลดแล้วพี่ๆกู้ภัยต้องเหนื่อยละเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องเหนื่อยด้วยนะฮะเขาต้องทำคดีนะเพราะมีผู้เสียชีวิตด้วยนะถูกไหมฮะเป็นสิ่งเขาต้องมานั่งโอ้โหเรื่องเยอะเลยนะคุณผู้ชมครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะไปฟังหมอหมูนะฮะอธิบายนะฮะ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าคนที่มีภาวะเครียดเฉียบพลันแบบนี้ที่อาจจะมีโอกาสทำให้เขาหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงขนาดยิงใส่กู้ภัยนี่นะครับเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือเหรอเดี๋ยวหมอหมูจะอธิบายนะครับว่ามีทฤษฎีเพิ่มเติมอีกนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นครับช่วงนี้หลายคนน่าจะทำงานกันแบบเช้าจรดค่ำนะครับประชุมกันต่อเนื่องบางวันแทบไม่ได้พักเลยนะครับแต่ก็อยากจะใส่ใจตัวเองในทุกวันใช่ไหมครับวันนี้เราเลยมีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้การใส่ใจตัวเองง่ายขึ้นกว่าเดิมมาฝากนะครับนี่เลยครับ One Day Vitamins ครับเครื่องดื่มวิตามินรวม13ชนิดรวมวิตามินในขวดเดียวเลยนะครับดื่มง่ายครับไม่ยุ่งยากและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของวัยทำงานมีให้เลือกทั้งหมด2กลิ่นนะครับกลิ่นพิงค์เลมอนเนดและกลิ่นเกรปฟรุตนะครับเชื่อไหมครับทั้งหมดนี้ดื่มได้ในขวดเดียวเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญราคาเพียงขวดละ25 บาทเท่านั้นครับหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาใครที่อยากจะเริ่มใส่ใจตัวเองแบบง่ายๆลองเลยครับ One Day Vitamins เครื่องดื่มวิตามินรวมขวดเดียวดื่มได้ทุกวันขอบคุณมากๆเลยนะครับ One Day Vitamins ฮะหมอหมูพูดต่อเลยฮะจัดไปฮะภาวะเครียด จ เฉีย ริ บ ง พลัน ๆเครียดเฉียบพลันเมื่อกี้เมื่อพูดไปแล้วนะครับว่า72 ชั่วโมงมีโอกาสเกิดขึ้นได้เรื่องของการขาดอาหารนะครับหรือขาดน้ำขาดเกลือแร่พวกนี้ก็มีผลได้โรคประจำตัวมีได้ อีกส่วนหนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้คือเราต้องเข้าใจก่อนในพื้นที่นะครับอาจจะเป็นพื้นที่กลุ่มที่แบบมีปัญหาอยู่แล้วมีเรื่องของวัยรุ่นมีเรื่องอะไรต่างๆนะครับถ้าเขาเป็นคนที่ดื่มสุราอยู่ทุกวัน แล้วพอช่วงเนี้ยน้ำค่ะมาเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถดื่มได้แน่นอนคือมันไม่หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะครับหรือบางคนจะมีสารเสพติดอะไรตกค้างเราก็ไม่ทราบพวกเนี้ยถ้าขาดยานะครับจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับซึ่งอาการคลุ้มคลั่งเนี่ยมันจะทั้งหูแว่วประสาทหลอนสับสนเห็นอะไรมาเนี่ยก็เข้าใจผิดไปหมดอันนั้นมีได้แต่แน่นอนเราจะได้ยินเห็นในภาพว่ามีการพูดเหมือนคนมีสติบอกไม่ต้องมาแล้วอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆเขาอยู่รวมตัวรวมกลุ่มกันอย่างไร แล้วก็มีหลายคนพูดผมเขียนในเพจก็มีคนมาบอกว่าเอ๊ะน้ำท่วมเชียงรายน้ำท่วมที่อื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยผมก็บอกว่ามันก็ต้องดูบริบทปัจจัยหลายอย่างที่นี่เนี่ยมันสิ้นหวังนะครับ5 วันเนี่ยมันยังไม่รู้อะไรเลยนะฮะพื้นที่เนี่ยมันเวิ้งว้างไปหมดขาดการติดต่อโทรศัพท์ก็ติดต่อใครไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ครับผมว่าความเครียดมันสูงในปัจจัยตรงนี้แล้วจริงๆทั่วโลกถ้าไปดูนะครับมันมีอาการแบบนี้ได้หมดนะครับเรื่องพวกนี้ผมก็อยากให้ทำความเข้าใจกับคนที่เป็นว่ามันปัญหาคืออะไรแต่ในภาพใหญ่ๆจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคนหัดใหญ่น่ารักแล้วก็ยังรอการช่วยเหลือใช่ครับนี่ก็เป็นการอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะครับคุณผู้ชมครับเข้าใจฮะหลายคนก็บอกแล้วคนที่ยิงเนี่ยตกลงจะดำเนินการอย่างไรหน่วยงานภาครัฐเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปดำเนินการซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอติดตามสืบนะครับว่าตกลงเป็นยังไงท่านสาธิตครับเอาตรงๆเลยฮะสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีหลายคนสะท้อนถึงเรื่องของภาวะผู้นำครับท่านสาธิตมีผมโอเคคือตะกี้เห็นคอมเมนต์หนึ่งทีมอ่านก็คือวิกฤตการณ์สะท้อนภาวะผู้นำหรือพิสูจน์ภาวะผู้นำซึ่งนี้มันจริงถ้าเราจะดูเหตุการณ์มาถึงวันนี้นะภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ประเมินสถานการณ์ก่อนถูกผิดเข้าใจพื้นที่ไหมเข้าใจบริบทธรรมชาติไหมซึ่งถ้า underestimate ก็คือประเมินต่ำไปเหตุการณ์ก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ชัดเจน2นี่ก็คือการตัดสินใจในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการนะครับเช่นเรื่อง Single Command อย่างที่พูดว่าสั่งการที่เดียวเรื่องการสื่อสารก็ดีก็เป็นปัญหาเรื่องระบบเพราะมันก็เป็นที่มาของการมีหลายหน่วยเข้ามาดูแลท่านสาธิตด้วยความเคารพครับถ้าสมมุติเกิดข้อมูลไม่ขึ้นไปที่ท่านผู้นำอันนี้ให้เห็นใจผู้นำนะคือข้อมูลถูกไม่รู้แหละโดนวางยาโดนวางอันหรือเปล่าหรือผมไม่รู้นะแต่ถ้าสมมุติเกิดข้อมูลมันไปไม่ครบเนี่ยมันจะทำให้การทำงานของผู้นำมันมีประสิทธิภาพได้อย่างไรจะไปโยนความผิดให้กับผู้นำคนเดียวได้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube เทโรดิจิทัลครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 News เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อแบบไม่กักเปิดกระจายกันเต็มๆรวมถึงกู้ภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทันทีนะครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์มีคลิปนะฮะเดี๋ยวมาเปิดกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ที่นี่ยังแย่เลยเดี๋ยว กลับมากันต่อนะครับตกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับ เอ๊ะทำไมนี่หมุนนะหมอหมูชม ตกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ ยังอยู่กันครบนะครับ พวกเรา 6 คนตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับท่านเป็นอดีตสสตรังหลายสมัยนะครับแล้วก็หมอหมูนะฮะนายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะฮะรองศาสตราจารย์นายแพทย์นะครับวิรศักดิ์จรัสชัยศรีท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มศวนะครับอาจารย์หมอเป็นคนหัดใหญ่นะก็จะค่อนข้างเข้าใจในพื้นที่โตที่นั่นนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งคือหมอหมูได้อธิบายในเรื่องของภาวะความเครียดที่มันเกิดขึ้นอย่าว่าแต่ผู้ที่ประสบภัยเลยนะฮะกู้ภัยเองผมว่าก็เครียดเหมือนกันนะครับหมอหมูอาจจะต้องมีคำแนะนำให้กับผู้กู้ภัยว่ายังไงด้วยนะครับแล้วก็พี่ดำนะฮะขออนุญาตเรียกพี่ดำนะครับเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับพี่ต่อเป็นผู้จัดการนะมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินแล้วก็พี่อั๋นนี่เป็นหัวหน้ากู้ชีพของมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินนะครับคุณผู้ชมเราก็พูดคุยกันต่อแล้วอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมถามว่าคุณคิดว่าจากวิกฤตนี้คุณอนุทินเหมาะที่จะเป็นนายกสมัยหน้าหรือไม่คือต้องเข้าใจว่าคำถามส่วนมากเราจะหยิบยกมาจากสังคมที่เป็นเทรนด์ที่เป็นสิ่งที่สังคมให้ความสนใจและตั้งคำถามในหลากหลายประเด็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเด็นของตำรวจก่อนหน้านี้หรือประเด็นกัมพูชานะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่มันเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินนะตอนนี้ในโลกออนไลน์ถามว่าตกลงสมัยหน้าจะเลือกใครนะฮะเขาก็บอกเลือกกู้ภัยจริงไหมฮะตามเพจต่างๆคือตอนนี้รวมใจกันบอกว่าสมัยหน้าจะเลือกอะไรไปนะเลือกกู้ภัยอันนั้นเรื่องจริงมันก็เป็นเทรนด์เลยแหละเราก็เลยถามว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ก็คงหนีไม่พ้นนะว่าท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนี้แต่อีกไม่นานท่านก็จะยุบสภาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งในสมัยหน้าแน่นอนท่านก็คาดหวังที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้าเช่นเดียวกันเราก็เลยหยิบยกสิ่งที่สังคมพูดคุยกันอยู่มาเป็นคำถามเลยถามคุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยว่าเสียงคุณผู้ชมคิดอย่างไรไม่ได้อคติกับท่านวันนี้ตัดภาพคุณอนุทินออกก็ได้ไม่ใช่คุณอนุทินก็ได้แต่ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีนายกผมก็จะถามคำถามเดียวกันหรือนายกรัฐมนตรีนายขอผมก็จะถามคำถามเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับหรือนางสาว A นางสาว B เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะถามคำถามแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าหลายคนคิดว่าการบริหารจัดการมันไม่ตรงเป้าเอานี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดกับกู้ภัยเพิ่มเติมเพราะหลังจากนี้งานหนักจะอยู่ที่เขาแล้วนะครับจริงๆงานหนักตั้งแต่วันแรกที่ลงพื้นที่พี่ต่อถึงกับเหนื่อยแล้วนะฮะต้องไม่ไหวแล้วเพราะก็โดนหนักนะฮะทางมูลนิธิก็โดนหนักนะเรื่องของคนยิงปืนหรือว่าเรื่องของการเข้าช่วยเหลือไม่รู้ด้วยนะว่าคอมแมนด์เซ็นเตอร์คอมแมนด์คือใครกันแน่วะฟังใครวะอันนี้คือไม่รู้ผมเองในฐานะสื่อถามโบก็ได้โปรดิวเซอร์เนี่ยที่คุณติดตามเราฟังใครในการที่จะกระจายข่าวสารโบถ้าเป็นกู้ภัยคือฟังทหารหมอหมูฟังใครหมอหมูตอนนี้คิดว่าใครเป็นเซนเตอร์ผมเริ่มสับสนนะเพราะว่ามันประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วไม่เหรอใช่ไหมฮะใช่ฮะตอนก่อนหน้านี้ก็ตั้งท่านธรรมนัฐเป็นหัวหน้าบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินแต่นี้พอมาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนี่มันกลายพลกรฉุกเฉินมันก็จะกลายเป็นทหารผบสูงสุดแล้วตกลงจะฟังใครแล้วผมมีท่านพลดรมาอีกนะผมเป็นเมื่อเช้าก็มีข่าวที่ท่านธรรมนัฐท่านก็ยังต้องคุยกับทหารอยู่เลยว่าต้องทำตามแบบไหนอยู่แล้วตกลงเราจะฟังใครผมก็ยังติดตามข่าวอยู่นะว่าจะฟังใครพี่คิดว่าฟังใครพี่ความคิดผมก็ตอนนี้นะเราไม่ได้ทราบถึงที่นู่นแต่ความคิดผมโดยประสบการณ์เนี่ยทางปอยตึงก็ต้องส่งตัวแทนไปกองในการร่วมแล้วก็ไม่รู้ใครตรงนั้นใครใหญ่โอเคตรงนั้นครับผมยังไม่รู้ใครใหญ่สุดผมชอบคำนี้นะไม่รู้ใครใหญ่สุดใช่ครับก็เขาก็อย่างนี้ครับผมมองว่าทุกภารกิจนะครับกู้ภัยรับคำสั่งอยู่แล้วทุกมูลที่ทราบอยู่แล้วครับว่าต้องไปอยู่กองในการร่วมคนหนึ่งแล้วก็รับงานจากกองในการร่วมเนี่ยกระจายงานให้แต่ละทีมนะครับอันนี้คือหลักความจริงที่เราทำด้วยแล้วก็เรียนด้วยอะไรด้วยครับมันต้องเป็นแบบนี้แต่ณตอนนี้เขาอาจจะตั้งแล้วแหละแล้วก็มีข้อมูลส่งมาแล้วแหละเพราะว่าสถานการณ์มันเริ่มจะคลี่คลายลงบ้างนะครับอันนี้ความคิดผมว่ามันน่าจะคลี่คลายลงบ้างถ้าพูดถึงในแง่กฎหมายนะฮะพรกฉุกเฉินเนี่ยนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุดเพราะโดยพรกฉุกเฉินที่ประกาศเนี่ยจะโอนอำนาจตามกฎหมายหลายฉบับเนี่ยให้กับนายกแ
แต่กฎหมายก็เขียนว่าให้มีกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน อ่าฮะ ขึ้นมาคณะหนึ่ง อ่าฮะ คุณอนุทินก็ไปตั้งผบสส มาเป็น มาเป็น หัวหน้าคณะอย่างนี้ใช่ไหม จะใช้ชื่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ความรับผิดชอบทั้งหมดนี้ไม่พ้นนายก คนนี้เป็นเพียงในหน่วยปฏิบัติการ แต่ นายกคือส่วนสั่งการ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าต่างคนต่างพูดถูกไหมครับ มันไม่มีหน่วยที่ไปจากคุณอนุทินต่างบอกเฮ้ยต่อไปนี้ทุกคนห้ามพูดนะฟังคนนี้คนเดียว เช่นคนตายไปแล้วเท่าไหร่เราต้องทำอะไรบ้างนะหน่วยอาสาทั้งหมดเนี่ยขอให้ถามคนนี้ มันไม่มีส่วน ก็ไม่มีอะเขา แต่ ก็เลยงงว่าใครใหญ่สุ แต่ ด บอกงี้ครับจริง ๆ แล้วตามหลักของเรานะครับ การกู้ภัยแบ่งเป็นสองส่วน อ่าฮะ ก็คือกู้ภัยกับกู้ชีพ อ่าฮะ กู้ชีพเนี่ยฟังสจจังหวัด หรือกรมการแพทย์ หรือ โอเค กระทรวงสาธารณสุข โอเค นะครับส่วนกู้ภัยอ่ะกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแน่นอน ปพโอเค ถูกครับเขาก็จะมีหัวของเขาแล้วหัวสองหัวเนี่ยก็จะเข้าประชุมกับคนใหญ่อีกทีหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้เปล่าพี่อัน หลักการ อันนี้พี่อันหลักการแต่เอาความเป็นจริงนะตอนเนี้ยฟังใครพี่คิดว่าใครเป็นเซนเตอร์ตอนเนี้ย ผมก็ไม่ได้อยู่หน้างาน ใช่อันนี้พูดไม่ได้แต่ว่าตอนไปเราก็ประกาศ แต่ที่คุยกับ ตอนที่แรกๆก็ปพอยู่ ใจพวกผมนะครับวันนี้นะครับผมพูดตรงๆนะครับผมฟังประชาชน ใช่ผมฟังประชาชน ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนที่เขาเดือดร้อนไอ้ส่วนผู้มีอำนาจอ่ะผมก็รับฟังนะไม่ดื้อนะครับแต่ก็ต้องไปแก้ไขจัดการนะครับ แต่วันนี้ผมฟังประชาชนครับเพราะเขาเดือดร้อน แล้วพวกผมอยู่หน้างานเข้าไปสัมผัสโดยตรงครับครับ อันนี้ผมพูดนิดหนึ่งนะอันนี้ผมนับถือน้ำใจมากนะเขาเสี่ยงมากนะที่ไปเนี่ยคือเสี่ยงชีวิตอยู่แล้ว ครับ แล้วไปเจอสถานการณ์อีกนะครับ แต่เขาก็ยังช่วยชาวบ้านนะนี่คือจิตอาสาจริง อันนี้จิตอาสาแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตอาสา กับชาวบ้านผู้ประสบภัยด้วยนะครับ เรามีคลิปไหมฮะ เปิดมาอ๋อทีมงานของผมว่าพี่ทิน เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ผม พร้อม ขอ ไป อ๋อดูจาก รอเดี๋ยวจะจัด คนที่จะได้รับการช่วยเหลือ ตอนนี้พยายามจะเข้าช่วยเหลืออยู่นะครับ ยิงปืนออกมานี่กู้ภัยไม่เข้านะครับ เข้าไม่ได้นะครับ อันตรายกับกู้ภัยครับ คนที่จะได้รับการช่วยเหลือ ตอนนี้พยายามจะเข้าช่วยเหลืออยู่นะครับ ยิงปืนออกมานี่กู้ภัยไม่เข้านะครับ มันโทษนะฮะอันนี้เมื่อกี้นี่คือเรื่องของอธิบายว่ามีการยิงปืนถูกต้องไหมฮะแต่ที่ผมกำลังพูดคือเป็นเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันระหว่างชาวบ้านผู้ประสบภัยกับทีมกู้ภัยหลายจุดเลยใช่ไหมฮะมีไหมอันเนี้ยโดยสาเหตุหลักมาจากความเครียดและเข้าใจผิดไปฟังคลิปแรกใช่ไหมผู้ใช้ Facebook แรมโบ้พาลุยโดยคุณแรมโบ้เนี่ยกู้ภัยที่เข้าไปในพื้นที่และได้โพสต์คลิปเสียงปืนพร้อมระบุแคปชั่นยกเลิกภารกิจคืนนี้ทีมพวกผมไม่ปลอดภัยนั่นเสียงอะไรอ่ะมาแล้วใช่ไหมฮะจัดมาเฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ยอันนี้คือทำไมอ่ะยิงทำไมอ่ะเมื่อกลางวันนี้หมดแม็กไป2 แม็กอ่ะรัวด้วยเนี่ยแหละอยู่ขวามืออ่ะที่เขาขอข้าวเนี่ยที่เดียวกันเลยกับที่เมื่อค่ำเมื่อหมดแม็กไปอ่ะเอ้าเนี่ยครับทุกคนตอนนี้ก็มาช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะทักทายกันวิธีนี้หรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้อ่ะคือแบบตอนกลางวันนี้ก็หมดแม็กไป2 แม็กอะเราไม่รู้อ่ะแล้วอย่างนี้กล้าเข้าไหมทีเนี้ยแต่ถ้าว่าเขาจะส่งสัญญาณให้ว่ามีคนอยู่ก็ถูกก็ใช่นะเขาก็น่าจะเรียกนะเขาไม่น่าจะยิงคิดแต่ทางบวกเขาอาจจะแบบบอกพิกัดตอนนี้นะครับทีมโดนทีมอาสานะครับเจ้าหน้าที่อาสาที่กำลังจะไปแจกข้าวขอยกเลิกภารกิจก่อนนะครับเนื่องจากมีเสียงปืนในพื้นที่นะครับไม่รู้หลังไหนนะครับยิงปืนขึ้นมานะครับตอนนี้ไม่ปลอดภัยกับทีมงานขอยกเลิกก่อนนะครับขอยกเลิกภารกิจครับ ๆ คือคนเดียวอ่ะแต่ว่าคนติดอยู่ผมว่าเป็นหมื่นนะพอเกิดเหตุการณ์นี้แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำเนาะแต่ก็ทำให้มันเสียหายเหมือนกัน แล้วก็ผมคิดว่าคงเอาส่วนตัวมองนะก็คงไม่ได้ประสงค์แก่ชีวิตนะ ผมเข้าใจที่หมอหมูพูดนะครับ มุมมองผมเนี่ยผมไม่เคยคิดต่างเลยทุกคนคือพี่น้องประชาชนชาวไทยเหมือนกันหมด ผมไม่ได้เลือกปฏิบัติ คนใต้เป็นคนน่ารักนะครับ วันนี้มันเป็นแค่บุคคล เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ตามคลิ ที่ ป สร้างปัญ คน หา เดียวด้วย เท่านั้นเองครับก็ฝากถึงผู้นำชุมชนหรือว่าผู้ที่บริหารจัดการลงไปดูแลตรงนั้นหน่อยนิดนึงครับ เราอยากทำงานครับเราอยากช่วย เราอยากให้มันบรรลุภารกิจที่เราตั้งใจไว้ เราอยากช่วยทุกคนครับ แต่ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้ วันนี้ถ้าเกิดการสูญเสียกับทีมน้องผมก็รับไม่ได้ ผมพูดตรงๆครับวันนี้ ใช่ผมเข้าใจเลยว่า
ว่าคนที่มาทำตรงนี้ในฐานะเราก็เป็น ใช่ อาสาเหมือนกันเนาะปอเต็กตึงนะเราก็เข้าใจเลยว่าเวลาน้องๆเขาออกไปในเหตุการณ์ต่างๆนะนี่คือเขามาด้วยใจนะทุกคนคือมาได้แบบใจเต็มที่แล้วต้องการช่วยจริงๆอ่ะแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโห คือเนี้ยจะ คือไม่ใช่องค์กรผมองค์กรเนี่ยผม ใช่ พูดแทนจิตอาสา ถู ทุ ก ก ค ครับ นเลยนะครับวันนี้ ครับ คือเนี้ยการ อยากให้เข้าใจ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยเป็นภาวะเสี่ยงอยู่แล้ว อืม แต่ว่าเราไม่หยิบยกกันมาเองเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่ได้รุนแรง บางครั้งบางคราวมันมีคำพูดหรือว่าอย่างนี้แล้วครับ แต่ว่าเราเป็นเนี่ยเราก็ต้องทนนะครับ แต่ว่า เข้าใจ ในภาพข่าวคลิปเนี่ยที่เห็นเมื่อกี้คือคนคนเดียวแหละ ที่เขาบอกคนเนี้ยวิ่งยิงตั้งแต่กลางวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มองว่าเขาอาจจะเป็นคนเดียวแต่ทำให้จังหวัดเขาเสียอำเภอเขาเสียอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ในด้านการกู้ภัยเนี่ยสภาวะน้ำท่วมมันแรงกดดันเยอะเหมือนที่อาจารย์หมูพูด เพราะเราผมว่าเมื่อก่อนก็เป็นทีมลงเหมือนกัน ก็เพราะว่าเข้าไปแล้วออกอย่างนี้มันก็มีบ้าง แต่คนนี้มันก็อยู่ที่อย่างที่พี่ต่อบอกต้องมีผู้นำชุมชนเข้าไปด้วยมูลที่พื้นที่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้ามันไม่วิกฤตจริงๆยังไงผมว่าคนพื้นที่ผู้นำชุมชนหรืออะไรเขาช่วยเหลือเราแล้ว แต่ตอนนี้มันเกินอย่างที่ท่านสสบอกว่า มองน้อยเกินไปเราไม่ได้ประเมินสถานการณ์ให้มันเวอร์ถ้าประเมินสถานการณ์เวอร์มันจะมีการรองรับอยู่แล้ว อันนี้คือก็อาจจะเป็นอำเภอตัวอย่างก็ได้ครับ ครับอ่ะพี่อั๋นในฐานะที่คนที่ต้องลงไปกู้ชีพกู้อะไรนะครับอยากจะให้พูดนิดนึงฮะเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเมื่อกี้พี่ต่อเขาพูดได้ดีมากนะแต่ว่าคนพี่ชีพพี่ที่เป็นกู้ชีพมันต้องลงไปเจอสภาวะความกดดันความเครียดตรงนั้นมันเยอะมากน้อยแค่ไหน ผมว่าก็ ที่มันต้องรับแรงกระแทกรับแรง ใช่ หนอกไหมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการกู้ชีพใช่ไหมครับ ทางทีมที่ลงไปครับก็อย่างเปรียบเทียบกับ อย่างที่ผมได้รับรายงานจากเมื่อวานครับ ในกลุ่มของพวกผมนะที่จะไปช่วยเกี่ยวกับหญิงเนี่ยคลอดบุตรออกมาคลอดบุตรใช่ครับคลอดบุตรออกมาตั้งแต่เมื่อคืนวันที่22 เฮ้ยเหรอ แล้วเขาอยู่ข้ามคืนมาอีก1 คืนนะครับ คือพี่ทินเจอทุกรูปแบบหมดเลยครับ ใช่ครับ วันเนี้ยอยู่ที่ว่าการนำเสนอของ เรา แต่ รับมา ละ เยอะเหมือนกันนะ แต่ละองค์กรจะนำเสนอออกมา ใช่ เจอทุกรูปแบบครับมันเป็นสถานการณ์ที่แบบ 4 ชั่วโมงโดยที่สายสะดือยังไม่ตัดออกจากแม่นะครับ เฮ้ย เด็กทารกเนี่ย 22นี่คือวันเสาร์เนาะ ใช่ครับ วันเสาร์เนาะอ๋อ ก็ยันเช้าทีมพวกผมเนี่ยก็กว่าจะเข้าไปได้ก็24 ชั่วโมงเหมือนกันนะที่พยายามจะเข้าไปบ้านหลังเนี้ยครับเพราะเราก็ได้รับรายงานจากเหมือนกรุ๊ปไลน์ของพวกผมนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหัวอยู่ที่นู่นอย่างดังที่พูดก่อนหน้านี้ครับเราก็ไปตาม GPS มีสัญญาณบ้างไม่มีสัญญาณบ้างก็แต่ก็ไปกันนะครับ ต้องเอาเงี้ยต้องคลำทางกันเลยว่า ใช่ งั้นเถอะ ครับแล้วมืดก็มืดนะครับ จนไปเจอตอนกลางวัน ประมาณสักก่อนเที่ยงได้นะครับ ก็นำออกมากัน ปลอดภัยไหม ปลอดภัยครับปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าแม่กับลูกเนี่ย ไปที่ไหนแล้ว เพราะว่าเราก็อย่างว่าเราไม่รู้ว่าหัวคือใครครับ เรารับออกมาเราอพยพออกมาได้ ปลอดภัยคือนำขึ้นฝั่งโดยที่ไม่มีน้ำนะครับ คือก็เหมือนแบบปลอดภัยจากเราแล้วเราช่วยมาได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาไปที่ไหนต่อ ก็เพราะเราคือกู้ ใช่ เขาออกมาพาเขาออกมาเสร็จปุ๊บ เราเป็น ก็ต้องส่งต่อ ใช่ครับ ซึ่งถ้าตามระบบที่จริงถ้ามันวางกันเป็นระบบแล้วใช่ไหมท่านสาธิตมันก็ต้องรู้ว่า มันต้องมี ไปยังไงใช่ไหม เจนซี่ ไม่จริง เกี่ยวกับ ต้องมี กู้ชีพ เอ่อ รออยู่แล้ว รอ จ บ ริงๆแล้วต้องมีโรงพยาบาลสนาม ใช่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  นี่ถูก ต้องมีโรงพยาบาลสนามแต่ แค่ ตอน นี้ นี้ มันไม่มีพื้นที่ด้วย แต่ตอนนี้กรมการแพทย์เขาสั่งลงไปแล้ว ใช่ ครับ พอมีพื้นที่มันตั้งได้ ใช่ครับ แล้วมันมีปัญหาเรื่องศูนย์พักพิงด้วย ครับ คือศูนย์พักพิงเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่ต้นแล้วมีการจัดการ มันกลายเป็นมันเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ใช่ครับ อย่างโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ที่ผมไปดูเนี่ย ครับ อาจารย์เขาก็บอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นของเทศบาลควนลัง แต่มันมีคน walk in เข้ามา อืม จาก 800 มันเป็น 6,000 นะวันเนี้ย ครับ เพราะมันมีปัญหาตั้งแต่น้ำกินน้ำใช้อาหารยารักษาโรคสารพัดไอ้คนที่ไปเจอสุชาติชวีวันนี้ออกรายการด้วยกัน ดรเอ ก็บอกก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโดนแก้วบาดเนี่ยไม่มีคนเย็บแผลให้ เป็น 10 ชั่วโมงเลย ผมไปกับคุณอภิสิทธิ์ไปเจอพยาบาลคนหนึ่งประสบภัยนะ ก็อาสาตัวเองมาเป็นคนช่วยกันดูแล มันไม่มีระบบราชการที่เข้าไปช่วยดูแลอะไรเลย ในส่วนพักพิง นี่คือปัญหา ครับ หมอหมูเชิญครับ แม่ผมกำลังจะเสริมว่าเดี๋ยวผมขอพูดแทนท่านก็แล้วกันนะ ผมฟังจากพี่ต่อพูดเนี่ยแน่นอนฟังคำพูดคำว่าฟังเสียงประชาชนเนี่ยผมว่าดีแต่ที่ดีกว่านะครับก็ต้องขอบคุณที่ฟังเสียงประชาชนแต่ที่ดีกว่าเนี่ยคือรัฐบาลน่ะต้องฟังเสียงประชาชน แล้วก็มาเป็นคนบริหารจัดการสั่งการ คือตอนนี้พอปัญหาพี่ต่อฟังเสียงประชาชนปัญหาก็คือว่าอาจจะประสานงานใช่ไหม
มันก็จะค่อนข้างลำบาก ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือประชาชนเขาก็เรียกร้องจะให้มาตรงนี้ก่อน ถูก นั้นก่อน เราปฏิเสธไม่ได้ครับคุณหมอเขาร้องขอความช่วยเหลือมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหน่วยงานของรัฐอะฟังเสียงประชาชนแล้วเป็นคนบริหารจัดการสถานการณ์แรงกระทบกระแทกเนี่ยมันก็จะน้อยลงแต่ปัญหามันเกิดขึ้นไปแล้ว เราก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นบทเรียนกับครั้งหน้าแค่นั้นเอง อาจารย์หมอครับบทเรียนเรามีบทเรียนเยอะมากนะครับ ครับ เรามีบทเรียนมาตลอดทุกครั้งเวลาเกิดอะไรขึ้นเราก็จะมีบทเรียน ทุกครั้งเราก็จะมีบทเรียนถอดบทเรียนถอดบทเรียนถอดจนล่อนจ้อนหมดแล้วนะฮะยังถอดบทเรียนกันอยู่เลยนะอาจารย์ คือส่วนตัวผมนะบทเรียนเนี่ยเวลาเราพูดถึงบทเรียนเรามองไปบทเรียนว่าให้กับคนอื่น เรากำลังมองบทเรียนว่ารัฐบาลต้องมีบทเรียนต้องทำอย่างนั้นให้1 2 3ไม่ดี แต่จริงๆมันคือบทเรียนกับตัวเราด้วย ว่าเราเนี่ยนะครับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็เราก็ต้องป้องกันช่วยเหลือตัวเองในอนาคตเช่นกันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องถอดบทเรียนหมดแล้วครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าถอดทุกคนเนี่ยเราไม่ต้องไปหวังพึ่งรัฐบาลถอดบทเรียนอย่างเดียว ถ้าเราถอดบทเรียนตัวเองด้วยหน่วยงานทุกหน่วยงานถอดบทเรียนตัวเองเนี่ยผมว่าทุกคนพร้อมใจกันเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงการถอดบทเรียนถ้ามันเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วเราไม่เคยเจอหรือว่าเจอแค่ครั้ง2 ครั้งแล้วมันยังต้องปรับปรุงในการรับมือกับมันแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้ผมเห็นด้วย แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันรู้อยู่แล้ว มันเป็นมาอยู่แล้ว ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันไม่มีการพัฒนาในการเอาบทเรียนเก่าๆมาพัฒนาเพื่อที่จะให้มันบรรเทาผมไม่ได้บอกให้มันหายไปอย่าเพิ่งเข้าใจผิดผมไม่ได้บอกว่าให้น้ำไม่ท่วมนะเราไปห้ามภัยพิบัติไม่ได้ เราไปห้ามฝนตกไม่ได้ เราไปห้ามน้ำทะเลหนุนไม่ได้ งั้นเราก็รวมตัว มันก็เราก็รวมตัวกันเปลี่ยนผู้บริหารสถานการณ์ก็ผ่านการเลือกตั้ง ก็นี่มันถึงบอกเพราะว่าอันเนี้ยผมถึงบอกว่าโต๊ะนี่เราคุยกันเราถกกันด้วยข้อมูลถูกต้องไหมครับแล้วเดี๋ยวเรามองไปข้างหน้าเพราะเดี๋ยวจะเป็นประเด็นที่ผมจะถามท่านสาธิตเพราะท่านสาธิตก็เป็นนักการเมืองด้วยถูกต้องไหมตอนนี้ก็กลับมาเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะเพราะท่านก็วางมือไปพรรคใหญ่ๆแล้วท่านตอนนี้กลับมาแล้วกับท่านอภิสิทธิ์นะฮะก็ต้องถามต่อแต่ไม่ได้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรมาโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใช่แต่เราจะมามองว่าแล้วมันควรจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้ให้พี่ต่อพี่อั๋นพี่ดำมานั่งเหนื่อยแล้วก็น้องๆพี่ๆน้องๆที่เป็นอาสากู้ภัยแล้วต้องมาห่อจิตใจเขาห่อเหี่ยวนี่เขาพูดเขาจะร้องไห้นะที่เขาบอกถ้าสมมุติเกิดน้องๆเขาเป็นอะไรสักคนหนึ่งนึกออกไหมฮะเขาโอ้โหเขาเป็นหัวหน้านะแต่เขาเป็นผู้จัดการแต่ผมกลับมองว่าผ่านไปอีก10 ปี 20 ปีนะกู้ชีพกู้ภัยที่เป็นหน่วยงานอาสาเนี่ยก็ยังอยู่มันอยู่คู่กับประเทศไทยไปแล้วอันนี้ผมเห็นด้วยแล้วต่างประเทศเนี่ยแทบจะไม่เป็นแบบนี้เลยนะครับมันงานจิตอาสาพวกเนี้ยในบ้านเราเนี่ยเติบโตมากแล้วก็กลายเป็นกำลังหลักแต่ว่ามันทำให้หน่วยงานภาครัฐอะดูจะเหมือนมองให้มันเป็นของที่มันมีอยู่แล้วอะไม่ได้ไงอันนี้คืออาสาใช่หน่วยงานภาครัฐยิ่งต้องแข็งแรงแล้วเอาเข้ามาเสริมให้ยิ่งแข็งแรงไปนั่นคือสิ่งที่มันควรจะเกิดใช่ไหมถูกครับคือผมมามองว่าจริงๆไม่รู้กี่ครั้งเลยนะที่พูดง่ายก็คือว่าเวลาเกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ยจิตอาสาที่ไปอย่างมูลที่ต่างๆที่เขาไปกันเนี่ยเหมือนเป็นพระเอกของเหตุการณ์แต่ว่ารัฐเองเหมือนหมอว่าพอจิตอาสาแข็งรัฐเองก็มีความรู้สึกว่าหวังพึ่งทางฝั่งนี้ซึ่งมันไม่ใช่ไงมันต้องเสริมกัน2 ข้างถูกไหมครับสมมติถ้าเกิดเหตุการณ์ในครั้งต่อไปเนี่ยคนบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติเนี่ยคุณต้องมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหญ่ของทุกมูลที่แหละเฮ้ยพวกคุณมานะคุณติดต่อเบอร์นี้นะคุณเข้าตรงนี้หน่วยนี้เข้าตรงนี้นะเรามีภารกิจ1 2 3 4 5แบบนี้ถ้าอย่างเงี้ยการจัดการสถานการณ์ข้างหน้ามันไปได้แต่ถ้าคุณปล่อยแบบหัดใหญ่อีกใครมาก็ไม่รู้มาแล้วไม่รู้ไปไหนรัฐบาลมาแล้วดูพื้นที่เสร็จก็บินกลับกรุงเทพอย่างนี้มันไม่ได้นี่คือประเด็นผมงั้นผมถามท่านสาธิตต่อเลยนะครับเพราะสาธิตที่ผมถามท่านว่าแล้วมันคือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่ผิดพลาดอะไรหรือเปล่าท่านก็บอกว่าจริงๆมันคือผู้นำต้องรู้ข้อมูลทุกอย่างแล้วก็กล้าตัดสินใจบนข้อมูลพื้นฐานคือต้องประเมินสถานการณ์พันผมก็เลยถามต่อก่อนที่จะจบในช่วงทีวีผมถามว่าแล้วถ้าสมมติข้อมูลที่มันขึ้นมารายงานสถานการณ์ขึ้นไปที่ท่านนายกมาแบบนี้อันนี้ไปให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกอนุทินนะฮะเป็นข้อมูลชุดนี้ท่านก็ต้องตัดสินใจตามข้อมูลที่ลูกน้องหรือว่าหน่วยงานส่งเข้ามาเด็ดถูกไหมฮะพอส่งเข้ามาเสร็จปุ๊บท่านก็ตัดสินใจบนข้อมูลเหล่านี้กลับกลายเป็นว่าปึ้งข้อมูลมาผิดนี่หว่าหรือว่าไม่แม่นยำหรือเปล่าคือถูกแล้วนี่ทำยังไงคือถูกต้องแล้วที่เขาต้องลงไปพื้นที่เขาลงพื้นที่เขาเห็นสถานการณ์ด้วยตัวเองนะเห็นด้วยตานะครับ
มื่อเห็นสถานการณ์ด้วยตาด้วยตัวเองเนี่ยเห็นสภาพน้ำท่วมเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการไปบริหารจัดการตรงนั้นมันต้องคุยกันต่อในที่ประชุมว่าตกลงเนี่ยมันไปยังไงมันไม่ได้แค่หน่วยงานเดียวที่รายงาน เช่นนายกเทศมนตรีหรือเท่านั้นมันมีหน่วยอื่นที่เข้ามา เช่นกรมอุตุนิยมคาดการณ์สภาวะฝนยังไงถูกไหมครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านแล้วมันตัดสินใจได้ท่านนายกบินลงไปที่หาดใหญ่เนี่ยบินจากขอนแก่นลงไปที่หาดใหญ่ครั้งแรกนะฮะก็คือวันที่ 22 พฤศจิกาแล้วซึ่งวันนั้นมันเริ่มเข้าสู่ ใช่ ภาวะที่มัน ภาวะเริ่มรุนแรงนะครับนั่นหมายความว่าท่านลงไปแล้ว ท่านไปดูท่านเห็น ท่านต้องตัดสินใจนะตอนนั้นว่าจะทำอะไรแล้วสั่งการลงมาเลย คือเรื่องใหญ่สุดเวลาภัยพิบัติแบบนี้คือการประเมินถูกไหมครับที่ผมพูดว่ามันต้องมีทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมานั่งแล้วก็ให้ข้อมูล ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาทำขนาดไหนนะเท่าที่เราเห็นจากภาพข่าวแต่นายกก็กลับไปในวันนั้นนะครับแล้วก็อีก2 วันใช่ไหมที่น้ำมันขึ้นตอนกลางดึกอะ ถูก ครับ มันเป็นอันนี้ถ้าตามไทม์ไลน์นะฮะก็คือ 22 ลงไปนะไปหาดใหญ่จากขอนแก่นใช่ไหมครั้งแรกแล้วก็หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ 23 ท่านเปิดตัวสสจากพรรคเพื่อไทยที่ทำการพรรคภูมิใจไทยก็คือวันที่ 23 วันอาทิตย์ซึ่งท่านก็กลับมาที่พรรคไงนั่นหมายความว่าท่านก็ไปแล้วก็กลับมาที่พรรคแล้วท่านลงพื้นที่อีกทีหนึ่งทีมงานดูให้ผมนิดนึงว่าท่านลงพื้นที่ 26โอเคเท่ากับว่าตั้งแต่ 23 ท่านอยู่กรุงเทพ 24 25 แล้วก็ลงพื้นที่อีกทีหนึ่งคือ 26 แล้วตอนนี้ท่านก็26 เหรอใช่ไหมทีมงานดูผมนิดนึงคือเขาไป 23 ครับแล้วไป 24 กว่านึงฮะแล้วก็กลับมาแล้ว26 กลับไปเพราะสถานการณ์มันแรงมากขึ้นใช่ครับใช่ครับทีนี้เรื่องข้อมูลถูกผิดเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ที่เห็นด้วยตาประเด็นก็คือว่าเราจะตั้งศูนย์บัญชาการสั่งการยังไงอย่างที่ต่อพูดเรื่องซิงเกิลคอมแมนด์ถูกไหมครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของคำสั่งที่เราพยายามเสนอว่าเฮ้ยทำให้เป็นระบบเธอการสื่อสารการนั่นโน่นนี่นะครับจนถึงวันนี้นี่ผมถามว่ามีโฆษกของศูนย์ที่นายกเป็นประธานเนี่ยรายงานสถานการณ์หรือเปล่าไม่มีนะครับไม่มีนะครับณวันนี้นะฮะแล้ววันนี้ก็มีการสัมภาษณ์โฆษกรัฐบาลก็เกิดความสับสนกันอยู่พอสมควรในบางเรื่อง ผมถึงบอกว่าหามาสักคนเถอะแล้วคนนี้นึกถึงไทยเขมรไหมมันจะมีหน่วยมีอยู่คนหนึ่งอะที่เป็นโฆษกที่คอยให้ข่าวที่มันเป็นทางการจนถึงวันนี้ยังจำเป็นนะครับสถานการณ์ยังไม่จบการกู้ชีพกู้ภัยต้องทำต่อที่สำคัญก็คือว่าไอ้ที่พื้นที่น้ำลดเนี่ยไอ้ที่จะตามมาคือโรคภัยไข้เจ็บคือความเครียดมันคือเรื่องอาจจะมีผู้เสียชีวิตสูญเสียในบ้านที่จะตามมาภารกิจมันมีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้จบแค่น้ำลงมันต้องมีหลังจากนี้ไปอีกเยอะมากเรื่องฟื้นฟูเรื่องเยียวยาเรื่องอะไรต่ออะไรคุณผู้ชมครับที่คุณสาธิตพูดนี่น่าคิดนะฮะแต่ผมขอไปที่อีกภาพหนึ่งที่เป็นประชาชนเขาระบายความต่อหน้าท่านนายกเลยนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับที่ศูนย์ผู้ประสบภัยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเพื่อไปเยี่ยมเหล่าผู้ประสบภัยเกิดอะไรขึ้นครับทีมงานนี่เรือมันหนักหนาหนูบอกช่วยหนูก่อนมันบอกว่าไปช่วยทางไหนก่อนถ้าไม่ได้ถึงลอยคออยู่อ่ะป่วยมากหนูบอกเลยทุกหน่วยงานเลยค่ะเดี๋ยวเราซื้อเองไม่ได้เดียวข้าวกระป๋องไม่มีเลยถุงยางชีพไม่มีแล้วลูกแมวติดที่บ้านลูก7 ชั่วโมงพี่มันคือเรื่องจริงมาหนูเปียกลูกคนหนึ่งแฟนหนูแล้วก็พี่เขาอีกคนหนึ่ง7 ชั่วโมงแล้วมีเรือผ่านหนูบอกช่วยหนูด้วยหนูลอยคออยู่เขาบอกว่าไปช่วยข้างในก่อนหนูว่านี่หนูยังลำบากไม่พอเหรอนี่ก็เป็นความเครียดของผู้ประสบภัยนะครับผมเชื่อว่าพี่กู้ภัยไปเจอก็ต้องเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยป่ะครับอย่างนี้เลยครับใช่เข้าใจครับเขาอย่างนี้เลยใช่ไหมคือแบบเป็นธรรมดาครับพี่ผมก็เข้าใจสถานการณ์ว่ามันเกิดแบบนี้ทุกคนมีอารมณ์หมดแต่พวกเราก็คนเหมือนกันถูกต้องไหมคุณรับอย่างนี้เยอะมันก็ไม่ไหวพี่ผมขอพูดอะไรอย่างเชิญครับพี่ต่อผมห่วงน้องผมนะ
อย่างที่รับรายงานมาว่าเข้าไปติดข้างในอะข้าวเขาจะกินยังไง ธรรมดามันไม่มีร้านไหนเปิดหรอกณสถานที่เกิดเหตุ วันเนี้ยเข้าไปติดเขาจะอยู่ยังไง ใช้ชีวิตยังไงเขาจะปลอดภัยหรือเปล่า วันนี้ผมมีอำนาจสั่งเขายกเลิกภารกิจได้นะแต่ผมไม่ทำเพราะผมรู้ว่าน้องผมเนี่ยมันสู้ผมจะไปขัดใจไม่ได้หรอกแต่วันนี้ผมอยากให้เข้าใจความรู้สึกว่ามันอึดอัดอะพี่ ยังติดต่อประสานงานน้องๆได้บ้างไหม ก็ได้ครับ เป็นระยะ ระยะครับ เป็นห่วงไหมเป็นห่วงครับ แต่เขาจะต่อเราห้ามไม่ได้ครับ เราก็อยู่ในวงการนี้มาเกิน20 ปีแล้วเรารู้ครับว่าผมถึงบอกว่าเสียงประชาชนเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอย่างใช่ไหมไอ้นั่งพูดกันอ่ะใครก็พูดได้ครับ แต่หน้างานจริงอ่ะลองไปสัมผัสดูมันผมว่ามันเลวร้ายกว่าที่คิดที่เราเห็นกว่านี้เยอะครับ ผมเคยไปตอนน้ำท่วมปี54ลงไปกับพี่หลังเนาะ ครับ แค่นั้นคือแค่เราไปเรายังรู้สึกโอ้โห คือ มันโหดเหมือนกันนะอันนี้ผมว่าน่าจะโหดกันอีกหลาย ใช่ เป็นร้อยเท่าเลยอะ มันไม่มีเสียงหัวเราะมาแล้วครับ บางทีเราเจอภารกิจอะไรที่มันโหดร้ายอย่างที่พี่ต่อบอก แต่เราก็ไม่เคยมาพูดกับใคร อันนี้คือข้อเท็จจริงแม้กระทั่งว่า ผมก็เคยลุยกับพวกทีมมาสมัยยังเป็นหน่วยกู้ภัยอยู่นะครับพอตอนนี้เป็นหัวหน้าก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่แล้ว หมอหมูคือผมก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องน้องๆกู้ภัยเหมือนกันนะกู้อาสาสมัครต่างๆนะหมอหมูแนะนำยังไงดีคือโอเคผู้ประสบภัยก็ส่วนหนึ่งแหละแน่นอนเราก็เป็นห่วงแต่ในเวลาเดียวกัน คนที่จะเข้าไปช่วยหวังดีกับกลายเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกไม่มีรายเยียวยานะไม่มีหน่วยงานรายเยียวยาผมเยียวยากันเองนะครับวันเนี้ยเต็มที่ก็ลง Facebook เชิดชูจัดงานศพให้ดูสมเกียรติแต่ไม่มีอะไรเยียวยาอย่างนี้ฮะนิดเดียวหมอหมูก่อนที่จะไปที่หมอหมูพอดีเราติดต่อท่านนี้ได้เป็นกู้ภัยอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวของช่อง 7 HD ของเราด้วยนะครับคุณเตชวัฒน์สุขรัตน์นะฮะหรือคุณต๋อมสวัสดีครับคุณต๋อมครับครับสวัสดีครับคุณทินครับและท่านผู้ร่วมรายการครับครับวันนี้วันที่2นะที่เราพูดคุยกันนะครับเมื่อวานนี้ก็พอเห็นภาพรวมนะครับแต่วันนี้เป็นยังไงสถานการณ์เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวให้หมอหมูฟังท่านสาธิตแล้วก็พี่ๆกู้ภัยฟังครับสวัสดีครับวันนี้เป็นบุญตานะฮะได้เห็นฮอปักเป้าได้เห็นฮอปักเป้าของปพอ๋อเหรอฮะของปพฮะครับของปพครับวันแรกเลยฮะที่เห็นเป็นบุญตาเข้าในพื้นที่วันที่2นะฮะที่เข้ามาในพื้นที่แล้วก็เริ่มบินที่จะกระจายอาหารหย่อนอาหารนะครับ ให้กับชาวบ้าน แล้วก็ยังมีฮอของกระทรวงทรัพย์นะฮะฮอตำรวจฮอทหารอากาศนะฮะฮอทบกระจายกำลังกันในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่เขต8นะครับพื้นที่เขต8ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่ยังเข้าไม่ถึงเนี่ยนะฮะล่าสุดเห็นว่ามีหน่วยซิลเข้าไปเนื่องจากว่ามีการใช้อาวุธนะฮะกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายชุดหลายมูลนิธิก็คาดว่าจะเกิดจากภาวะความเครียดของชาวบ้านบางคนหรือว่าเกิดจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีกู้ภัยหรือว่าอาสาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเจ็ตสกีเข้าไปในพื้นที่นะฮะอาจจะทำสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนกระจกแตกหรืออะไรประมาณนี้เขาเลยไม่พอใจนะฮะก็เลยใช้อาวุธกับกลุ่มนะฮะแล้วเห็นว่าตอนนี้เนี่ยให้หน่วยซิลเข้าไปในพื้นที่เขต8ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมเข้าไปในโซนของหาดใหญ่ในครับเป็นยังไงนะฮะหาดใหญ่ในถนนเพชรเกษมเนี่ยทางไปสนามบินหาดใหญ่เนี่ยครับก็ระดับน้ำเริ่มลดลงเป็นสัญญาณที่ดีว่าคลองคลองอุตภเปาครับนะฮะคลองรับน้ำฮัลโหลครับพี่ต๋อมยังอยู่ครับเชิญเลยครับครับผมคลองระบายน้ำสาย1เนี่ยระดับน้ำนะครับก็ลดลงจนเห็นคันนะครับเห็นคันกั้นคลองแล้วก็เห็นตลิ่งนะครับแล้วก็ระดับน้ำบนถนนเนี่ยก็อยู่ประมาณหน้าแข้งแต่ผมเข้าไปในซอยนะครับเทสาพัฒนาปรากฏว่าน้ำยังถึงอกคุณทินแล้วท่านผู้ร่วมรายการครับระดับน้ำยังถึงอกโอ้ตายโอ้ครับโอเคเพราะว่ามันเป็นเหมือนพื้นที่ลุ่มต่ำครับนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านด้วยนะ3 วันอย่างเงี้ยออกมาไม่ได้ครับ
คุณต๋อมพอดีของพี่เปิ้ลนาครเขาบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งมั้งที่มีผู้เสียชีวิตทั้ง5 คนเลยอะฮะอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะมีข้อมูลไหมครับ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลครับ ครับ แต่พื้นที่อื่นนะคุณทินล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเนี่ยกำลังตรวจสอบกันอยู่ฮะยังไม่ได้รับทราบข้อเท็จจริง ว่าพื้นที่ย่านตำบลโคกเมาครับนะครับ ฝั่งซ้ายของถนนลพบุรีราเมศนะฮะเป็นเส้นทางผ่านของคลองร.1แล้วก็คลองแหปรากฏว่าอันนี้ยังไม่ยืนยันข้อมูลนะฮะครับ แต่มีการพูดกันมาว่าพบผู้เสียชีวิตไม่เกิน300 ศพเฮ้ยเดี๋ยวกำลังตรวจสอบนะฮะกำลังตรวจสอบเรื่องนี้มีการพูดกันในพื้นที่ แล้วก็มีการบอกกันว่า ตอนนี้เนี่ยห้องเก็บศพของโรงพยาบาลมอ.เนี่ยครับไม่เพียงพอล้นแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวต้องขอตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ก่อนอย่างนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับอันนี้ผมขอเสริมคุณต๋อมซึ่งคุณต๋อมพูดถูกครับเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริงพี่แต่คุณต๋อมกำลังจะบอกว่ามันมีการพูดคุยกันเป็นตัวเลขประมาณนี้แต่เราขอยืนยันว่าเราไม่ยืนยันข้อมูลนี้นะฮะเราไม่ยืนยันข้อมูลนี้เดี๋ยวให้พี่ต๋อมไม่ยืนยันนะฮะท่านผู้ชมใช่เดี๋ยวให้พี่ต๋อมน่ะไปตรวจสอบนะครับว่าตกลงตัวเลขมันอะไรยังไงว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถ้าทางการจริงๆเขารายงานว่ามีผู้เสียชีวิต85 คนอันนี้คือรายงานจากทางการนะจากทางการจากโฆษกฮะครับแต่ตัวเลขที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะคือย่านของตำบลโคกเมาเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ปลายน้ำนะครับ แล้วก็ปลายน้ำเป็นบ้านชั้นเดียวบ้านชั้นเดียวด้วยครับมันทำให้หนีไม่ทันครับเข้าใจครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอุปสรรคเนี่ยวันนี้ที่เข้าไปย่านเขต 8ไม่ได้จากพื้นที่หาดใหญ่ในเนี่ยเนื่องจากว่าบนสะพานข้ามคลองอุตภเปาที่ข้างที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะฮะมีรถของชาวบ้านที่จอดหนีน้ำเนี่ยจอดขวางเต็มสะพานทำให้เรือกู้ภัยไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ครับครับอุปสรรคต่างๆมากมายเยอะแยะเลยนะเนี่ยพี่ต่อมากมายเลยฮะมากมายเลยฮะแต่ชาวบ้านคนทินในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านต้องบอกว่าอดอยากถึงขั้นยอมที่จะทำผิดก็คือว่าไปทุบนะฮะร้านสะดวกซื้อที่อยู่ตามในชุมชนในหมู่บ้านของตัวเองแล้วก็เอาของมากินก็หิวอ่ะมันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยปลาเขาก็ไป5-6 วันเราไม่มีของกินไม่มีข้าวกินอ่ะเขาก็ต้องหาทางรอดอ่ะครับโอ้ตายแต่วันนี้คือฝนปล่อยๆนะฮะตกเล็กน้อยแล้วก็เห็นท้องฟ้าครับที่จะถามคุณต๋อมนะครับว่าจะต้องมีการเฝ้าระวังน้ำที่มีโอกาสเติมเข้ามาบ้างหรือเปล่าหรือว่าเรื่องของฝนตอนนี้คือก็จบแล้วไม่น่าจะมีแล้วคือรอแค่น้ำลดอย่างเดียวหรือเปล่าคือรอน้ำลดอย่างเดียวแล้วก็ถ้าฝนไปตกในพื้นที่ของสะเดาไม่เยอะเนี่ยก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนักต่อหาดใหญ่ครับเพราะว่าหาดใหญ่เนี่ยจะรับน้ำอยู่แค่2 ด้านก็คือว่าน้ำจากอำเภอสะเดาแล้วก็น้ำจากเขาคอหงครับพี่ต๋อมครับเอาแบบตรงๆเลยเมื่อวานนี้ผมก็ถามพี่แล้ววันนี้ก็ถามต่อนะฮะตกลงพี่รับคอมแมนด์หรือว่าการในพื้นที่เขาแบ่งงานกันยังไงใครเป็นผู้บังคับบัญชาใครเป็นคนออกคำสั่งหรือต้องฟังใครฮะในพื้นที่ฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เดินตามหน้างานของเขาเลยคือกู้ภัยก็คือฟังเสียงเนี่ยพี่ต่อนี่พี่ต่อบอกเขาฟังเสียงประชาชนอย่างเดียวแหละประชาชนต้องการความช่วยเหลือเราช่วยเต็มที่ก็ไม่รู้ครับใครเป็นคนสั่งการใช่ไหมไม่มีใช่ไหมครับไม่มีฮะถ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าในศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็คาดว่าจะสั่งเฉพาะหน่วยงานรัฐเป็นหลักเพราะว่าทางกู้ภัยในหลายๆชุดที่มาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็เกาะกลุ่มกันนะฮะแล้วก็กระจายกันไปแจกถุงยังชีพอย่างผมเข้าไปที่วัดโคกนาวหน้ามอ.เนี่ยหน้าโรงพยาบาลมอ.เนี่ยเป็นกอ.ร่วมของปอเต็กตึงนะครับกับมิตรภาพสามัคคีท่องเที่ยวเชียงตึงหาดใหญ่เป็นเจ้าภาพแล้วก็จะมีมูลนิธิต่างๆที่ไปจากอีสานนะฮะไปจากภาคเหนือหรือว่าภาคกลางที่เข้าไปร่วมด้วยเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในชุดนั้นแล้วก็เอาถุงยังชีพนะฮะของปอเต็กตึงเนี่ยใส่เรือแล้วก็ไปแจกให้ชาวบ้านครับแล้วก็ไปกระจายกันในพื้นที่
แต่ละหน่วยแต่ละชุดเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันอย่างนี้ครับ ครับครับ ครับครับ พี่ต๋อมถ้ามองไปข้างหน้าเลยครับ หลังจากนี้พอน้ำลดเข้ามาอุปสรรคที่พี่ต๋อมมองแล้วคาดการณ์เลยว่ามันจะเกิดขึ้น หลังจากนี้ เอาอย่างแรกเลยนะคุณทิน ฮะ ผมเจอด้วยตัวเองเมื่อเย็นปั๊มน้ำมัน มี ยังไง ปั๊มน้ำมันเดียวที่เปิดให้บริการก็คือปั๊มหน้าสวนสาธารณะหาดใหญ่ คนต่อแถวติดมาถึงถนนนะคุณทิน อ๋อ ตอนนี้เนี่ยนะเชื้อเพลิง ฮะ อย่างที่สองก็คือขยะในชุมชนที่น้ำลดแล้ว ผมเพิ่งออกมาจากชุมชนหมู่บ้านอุทิศธานีริมถนนนวลแก้วอุทิศเนี่ย น้ำลงแล้วนะฮะเมื่อวานที่ผมรายงานให้คุณทินนะถนนนวลแก้วอุทิศเนี่ย ครับ วันนี้น้ำลงหมดแล้วนะฮะแห้งละ ครับ แต่พอน้ำแห้งชาวบ้านก็เริ่มที่จะไปหาน้ำมาล้างนะฮะล้างบ้านของตัวเอง อืม แต่ไม่ใช่น้ำประปานะฮะน้ำประปายังไม่ไหล ครับ พอล้างบ้านของตัวเองตอนนี้ก็เก็บขยะมาเต็มถนนเลย เทศบาลยังไม่ได้เริ่มจัดเก็บ โอ้โห นะครับ ฮะ คุณทินผมขอพูดให้เห็นภาพนิดนึงนะฮะ เชิญ ผม ครับ ไปนครศรีธรรมราชเนี่ยเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะตอนที่น้ำท่วมถนนพัฒนาการคูขวางเนี่ย เทศบาลนครเนี่ยจะให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ย พนักงานเทศบาลเนี่ย เดินถือที่คีบขยะกับถุงเลยนะ อืม พอเห็นขยะปั๊บคีบเห็นขยะปั๊บคีบ อือฮึ ทั้งตอนน้ำท่วมทั้งตอนน้ำแล้ง ครับ น้ำแห้ง ครับ นะฮะแต่ของหาดใหญ่ของเทศบาลเมืองฮอหงส์เทศบาลเมืองพลลังเนี่ยไม่มี มันอยู่ที่การเขาเรียกว่าการจัดการของหน่วยงานในพื้นที่ท้องถิ่นจริงๆ ครับ อืม แล้วครับ สภาวะของจิตใจของเครียด ทั้ นะ งกู้ชีพ คนเครียด แล้วทั้งผู้ประสบภัยตอนนี้เป็นยังไง ผู้ประสบภัยเนี่ย บางคนเขาเครียดนะ หมดเนื้อประดาตัวนะคุณทิน อืม หมดบ้านของในบ้านไปหมดเลย ไหนจะช่วงน้ำท่วมไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ทั่วถึง ไหนจะทรัพย์สินเสียหายในบ้าน ฮะ ใช่ไหมฮะร้านค้า บางคนก็ต้องเริ่มนับหนึ่ง ครับ ครับ โอ้ ครับ ตายแล้วตาย นั่นแห แล้ว ละฮะ ตายแล้วตายแล้ว คือผมมองว่า ครับ หลังจากนี้ไปเนี่ย ครับ กรม ครับ สุขภาพจิตเนี่ย คงต้องส่งนักจิตวิทยาลงมาในพื้นที่ ลงมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะกับชาวบ้าน ครับ เยอะเลยนะเนี่ย แล้วชาวบ้านก็เป็น ครับ เป็นแสนคนเลยนะมั้งหัดใหญ่อะหลายแสน ใช่ครับ ใช่ ใช่ไหมเกือบ ใช่ ล้านอะ เครียด เมือง ครั ให บ ญ่เขาเป็นเมือง เออ เมืองใหญ่ ครับ โอ้โหแต่สถานการณ์เรื่องของน้ำดีขึ้นต้องบอกงี้ดี เริ่ม ขึ้น เริ่ม บอก คลี่คลาย โอ ฮะ เค เริ่มคลี่คลาย เริ่มคลี่คลายแต่สุดท้าย ในจุดในจุดที่น้ำยังขังเนี่ย ผมคาดว่า วันพรุ่งนี้ก็น่าจะลงฮะครับ โอเคมันโอเค ครับ แล้วไอ้โทษนะฮะที่เขายิงปืนเนี่ยมีหน่วยซีลเข้าไป ครับ นี่มีคือไม่แน่ใจว่าเขาเข้าไปเขามีพิกัดเขารู้แล้วใช่ไหมเป็นใครอะไรยังไง พอมีข้อมูลไหม รู้ ฮะ แล้วเบื้องต้นเนี่ย ผมได้ข่าวมาว่า มีการเจอตัวแล้วนะไอ้คนยิงเนี่ย อ๋อเจอตัวแล้วใช่ไหมฮะ แล้วเขาเครียด อ๋อ ครับเขาเครียดที่ว่าขับเจ็ตสกีแล้วก็ไปชนบ้านไอ้ โอเค น้ำไปกระเด็นโดนบ้านเขา เข้าใจ ครับ แต่มันไม่ใช่เหตุการณ์ยิงแค่ครั้งเดียวนะมันยิงหลายครั้งนะคุณจักคนเดียวกันเลยเหร ใช่ อ มัน ฮะ ยิงหลายครั้งบางคนเนี่ย เห็นว่าโดนหลายนัดด้วยนะกู้ภัยบางชุดเนี่ย อ๋อจากคนเดียวกันนี่นะ อันนี้ยังไม่ยืนยันครับว่าคนเดียวกันไหม โอเค ครับ โทษนะนิดเดียวครับพี่ต๋อม ครับ พื้นที่เขต 8 มันเป็นยังไงหมอหมูอธิบายให้ผมฟังแล้วเพราะหมอหมูว่าเป็นคนหัดใหญ่แล้วเขาโตที่นั่นเขาพออธิบายได้เขต 8 มันเป็นยังไงจริง ๆ แล้วเขตนั้นอ่ะ คุณทิน เอาไว้ง่ายช่วงวันสงกรานต์ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง เวลาเขาเล่นงานวันสงกรานต์เนี่ย ฮะ ย่านเขต 8ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าเข้าไป โอ้ ยิงทุกปี โหดุนะ สถานการณ์อย่างเงี้ยเขตนี้ดุพื้นที่นี้ดุ อ๋อ มันมีหลาย โอเค ปัจจัยครับคุณทิน โอเค เป็นชุมชนแออัดด้านในด้วยอะไรด้วยครับ หลายอย่าง ครับ โอเค ครับ เอาเป็นว่าเป็นเขตดุ ครับ โอเคเข้าใจแล้วครับ ครับ อ่ะ ครับ ได้ครับพี่ต๋อมนั้นดูแล ครับ สุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วยังไงคงได้มีการติดตามรายงานความคืบหน้า ได้ ต่างๆนะครับขอบคุณมากครับพี่ต๋อมครับ ได้ครับ ขอบคุณครับคุณเตชวัฒน์สุขรัตน์นะครับเป็นผู้สื่อข่าวช่อง 7 HD ของเราแล้วก็เป็นกู้ภัยในพื้นที่ด้วยนะครับมองไปข้างหน้าเลยครับเขาบอกว่าขยะโดนแน่ งานใหญ่มากครับ งานเรื่องของสุขภาพจิตแน่นอนโดนแน่
ศพอีกยังไม่รู้นะครับเพราะอันนี้ให้เขาไปยืนยันเราไม่ยืนยันนะให้เขาไปหาข้อมูลก่อนนะครับ แต่คาดว่าเชื่อว่าน่าจะยังมีอีกหลายบ้านที่จะต้องเข้าไปสำรวจ ใช่ครับ แล้วคนที่เก็บก็เป็นพวกเรากู้ภัย ครับ ใช่ไหมฮะ มันน้องๆสึนามิแล้วนะแบบเนี้ยพอศพที่เก็บศพปกติเต็มเนี่ยคราวนี้ต้องมีการจัดการอย่างสึนามิเนี่ยเขาต้องมีคอนเทนเนอร์ใช่ไหมตอนนั้น แล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศ แล้วหมอก็รู้ว่ามันต้องพิสูจน์ ครับ อัตลักษณ์โน่น ใช่ นี่ ครับ นั่นอีกหลายอย่างเลย งานใหญ่มากครับใหญ่มาก คือประเด็นมันปัญหาณตอนเนี้ยผมว่าคือจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะครับก็สามารถบริหารจัดการได้ เพราะว่าเราผ่านประสบการณ์อย่างท่านบอกว่าสึนามิ แต่ว่าก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์คือไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเหตุที่มันจะต้องเกิดเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือตัวเลขที่ชัดเจนและแท้จริง ตัวเลข คือ ที่แท้จริง ตอนเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์แล้วก็เป็นคนที่ฟังตามสื่อ ตัวเลขเนี่ยมันก็สับสน แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าตัวเลขสับสนเนี่ยการวางแผนสถานการณ์เนี่ยมันก็อาจจะลำบากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นมันจุดเริ่มต้นจริงนะถ้าเราจะต้องมามองอย่างที่ท่านบอกว่าพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเนี่ยคือวันเนี้ยมันผ่านมา5 วัน เมื่อกี้ผมฟังตามในที่บอกเนี่ยบางบ้านมีศพค้างอยู่3 วันค้าง3 วันนี้เริ่มเน่าแล้วนะครับแล้วจริงๆในเหตุการณ์นี้มัน4-5 วันแล้วนะมันต้องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วว่าตกลงเป็นของใครบางทีลอยตามน้ำมา ก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล แน่นอนในสถานการณ์แบบนี้เราเข้าใจว่าเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำหรือเปล่า หรือเสียชีวิตจากโรคหรือมันมีเหตุอื่น ถูกทำให้เสียชีวิตหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะมันก็ต้องมีการตรวจพิสูจน์นะตามขั้นตอนปกติด้วยตามกฎหมายใช่ไหมฮะว่า นี่ ตกลง เรื่องใหญ่นะ ผู้ตายคือใครตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ตายอย่างไรแล้วตายด้วยสาเหตุอะไร อันนี้มันต้องมีการบริหารจัดการ แล้วก็มาจบที่ท่านบอกเมื่อมีปริมาณมาก มันก็ต้องมีการบริหารจัดการ แน่นอนการจะบอกว่าเป็นพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก็ต้องรอเวลา มันก็ต้องมีสถานที่สำหรับการเก็บการอะไรต่างๆแล้วก็รอญาติมาพบมาตรวจสอบแล้วมันต้องเป็นบริหารจัดการสถานการณ์ผมว่าควรต้องเป็นเซ็นเตอร์เลยใหญ่ที่เดียวกระจายไม่ได้ อันนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ ไม่อยากให้เกิด แต่ว่าถ้ามันจำเป็นในการรักษาสถานการณ์เนี่ยมันต้องมีข้อมูลจริงๆอ่ะ คือต้องรอน้ำลดให้หมด ไม่จำเป็นครับ ตอนนี้เริ่มได้แล้ว เริ่มเก็บต้องเริ่มเก็บ เริ่มเก็บเริ่มทำ ต้องทำแล้ว เข้าไปคือต้องเข้าใจว่าบางพื้นที่บางบ้านเขาบอกบ้านชั้นเดียวที่พี่เขาบอกบ้านพี่ต๋อมบอกบ้านชั้นเดียวถูกต้องไหมครับ แล้วตอนนี้น้ำมันท่วมมันไม่ใช่แค่ท่วมชั้นเดียวอะ ใช่มัน ความสูงของความลึกของมันอะ ชั้นสอง ชั้นสอง ยืนชั้น 2เนี่ยอก นั่นหมายความว่ามิดหลังคาเอางี้คือไม่มี ใช่ ไม่เห็นหลังคา ครับ ว่างั้นเถอะ บางบ้านไม่มีหลังคา นั่นหมายความว่าถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้าน ติดเตียง สมมุติว่าติดเตียงอย่างนี้ล่ะ คุณทินหน้างานจริงเนี่ยมันมี2 สถานการณ์นะสถานการณ์หนึ่งคือตอนนี้ญาติเขาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน ครับ แล้วรอแค่ว่าจะเคลื่อนย้ายออกมา อันเนี้ยเดี๋ยวเขาแจ้งได้ อันนั้น รู้ละ ง่าย รู้ อันนั้ มัน น เช็ค ง่าย จำนวนได้ แต่อีกสถานการณ์หนึ่งคือเมื่อกู้เนี่ยที่บอกว่าถ้าบอกเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วปลายน้ำแล้วเป็นที่ท่วมเนี่ยไม่มีใครรู้อะไรเลยนะครับ คือรู้อีกทีเนี่ยคือตอนที่น้ำอาจจะลดลงแล้วก็เริ่มไม่เห็นหรืออะไรเนี่ยอันนั้นลำบากแล้วครับแล้วมันพื้นที่กว้างมากมันท่วมทั้งหาดใหญ่หมดเลยแล้วน้ำกระแสน้ำแรง เราไม่รู้เลยว่าจะไปติดอยู่ที่ตรงไหนหรือจุดไหน เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันต้องการบริหารจัดการอีกค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้มันเป็นการค้นหาแล้วครับ อืม รอบแรกเป็นการช่วยเหลือ rescue ฮะช่วงแรก ค้นหา ตอนนี้คือการ search แล้วเพื่อค้นหาแล้วว่าตกลง แล้วผมเชื่อว่าแบตโทรศัพท์เนี่ยหมด ไม่มีที่ชาร์จ ติดต่อกันไม่ได้ มันข้อมูลมันยังมีอีกเยอะผมว่านะ ผู้ที่แบบติดต่อไม่ได้ แล้วช่วยเหลือไม่ได้ เอางี้ท่านสาธิตในฐานะนักการเมือง มองภาพนี้ไม่ได้ไปด้อยค่าหรือด่าใครอะไรยังไงนะเอาแบบว่าถ้าเป็นท่านในสถานการณ์แบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกณตอนนี้หรือใครก็แล้วแต่ ท่านจะแนะนำว่าเราควรจะต้องจัดการยังไงตั้งแต่วันเนี้ยในการเดินไปข้างหน้า จากข้อมูลต่างๆ ที่เราพูดคุยกันอยู่จากพี่ต๋อมเองจากหมอหมูเองจากกู้ภัยเองก็ดีว่าหลังจากนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันหนักหนาสาหัสนะ พูดคำเดียวก่อนคือต้องระดมความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน คือในประเทศไทยในภาคเอกชนเข้มแข็งมากนะครับ ภาคประชาชนเข้มแข็งมาก ภาครัฐเนี่ยถ้าบริหารจัดการดีๆ แล้วผนวกภาคเอกชน ภาคของจิตอาสาภาคประชาชนเนี่ยมันก็มีกำลังที่แข็งแกร่ง แต่มันต้องมีศูนย์กลางที่พูดคุยกัน ซิงเกิล คอมแมน ต้องมีใช่ไหม ต้องมีแล้ว ณ วันนี้โดยกฎหมายเนี่ยคุณประกาศแล้วนะ แต่คุณต้องทำงาน คุณต้องระดมกำลังทุกภาค
คุณดึงประธานปอเต็กตึงมานั่งคุยคุณดึงประธานมูลนิธิมานั่งคุยคุณดึงภาคประชาชนมาภาคเอกชน หลังจากนี้คุณต้องระดมอีกเยอะนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อเรื่องทำความสะอาดเรื่องเรื่องยาทั้งหลายซัพพลายที่รัฐมีไม่มีทางเพียงพอแน่มันต้องอาศัยภาคเอกชนมาช่วยกันและถ้าจำเป็นนะนี่กำลังพูดถึงไกลๆนะครับต่างประเทศบางเรื่องคุณก็ต้องคุยกับเขาอันนี้ผมคิดไปเผื่อนะครับคิดไปเผื่อ พี่คิด เอาในประเทศก่อน คิดเผื่อไม่ได้ เอาในประเทศก่อน อ่า แล้วดมความช่วยเหลือได้แล้ว แล้วก็คุยถึงเรื่องว่าอีกเดือนหนึ่งข้างหน้า เรามีอะไรต้องทำบ้างอีก2 เดือนข้างหน้า เรามีอะไรต้องทำบ้างผมว่า2-3 เดือนน่ะกว่าจะเก็บกวาดลงตัวนะครับ น่าจะ ยาวขนาดนั้น แน่นอน 100% 2-3 เดือนไหมพี่อันมองดูแล้ว คือมันอย่างนี้ ประมาณ แบบนั้นฮะ น่าจะประมาณนั้นนะ 2-3 เดือน มันดูแล้ว มั มัน นน่าจะ ใหญ่มากนะครับเหตุการณ์นี้ผมว่ามันรุนแรงจริงๆนะ พี่ดำ คืองี้ครับการเรื่องหลังจากน้ำท่วมน้ำแห้งแล้วเนี่ย ครับ หนึ่งก็คือการเรื่องการฟื้นฟูอย่างข้าวสารอาหารแรกก็ภาครัฐก็ต้องช่วยแหละแล้วภาคเอกชนพวกมูลนิธิต่างเนี่ยผมว่าระดมผมไปช่วยแล้วแต่สิ่งที่มันมากกว่าการน้ำท่วมคือการพบผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของนิติเวชนะครับนิติเวชเนี่ยของหมอไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าตำรวจเองหรือว่าเราเป็นนิติเวชต่างๆอาจารย์พรทิพย์เองอะไรอย่างเงี้ยที่เคยร่วมทำงานตอนภัยสึนามิเนี่ยแต่ตอนเนี้ยระบบนิติเวชนะครับขอพูดเป็นตัวแทนของนิติเวชแล้วกันมันมีการพัฒนามากขึ้นระดับของมูลที่เนี่ยมีการพัฒนามากขึ้น ในเรื่องเก็บตัวอักขระบุคคลพวกนี้ครับมันมีเรื่องของการเขามีวิธีการของเขาครับ แล้วก็ผมว่าการจัดการเนี่ยก็คืออย่างที่ท่านบอกว่ามันต้องเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ แล้วก็เริ่มเอาตู้เย็นมาแล้วก็เริ่มพิสูจน์เพราะว่ามอเขาก็เป็นนิติเวชอยู่นะครับก็ แสดงว่ามีข้อมูลจากพื้นที่ใช่ไหมฮะเอาแบบตรงๆว่าผู้เสียชีวิตมีโอกาสที่จะสูงขึ้นกว่านี้เป็นลำดับ ผมว่าตรงนั้นไม่คอนเฟิร์มแต่เราเริ่มทำตั้งแต่5 ศพ 10 ศพก่อนก็ได้ ไม่ต้องปล่อยต้องรอ70 80เพราะว่าการคือเรื่องถ้าตายในบ้านอย่างมีบ้านเลขที่ทะเบียนบ้านเดี๋ยวนี้เปิดอินเทอร์เน็ตก็รู้แล้วครับว่าใครอยู่ในบ้านนี้ มันสามารถพิสูจน์ได้มีญาติยืนยันจบ แต่ศพที่ลอยน้ำมาเนี่ยมันพิสูจน์ทราบไม่ได้ มันยืนยันแม่พออืดปุ๊บเนี่ยเหมือนกันหมดพออืดปุ๊บคล้ายกันหมดคราวนี้มันก็ต้องมีวิธีการของการเจาะเลือดไปชันสูตรดีตรงนี้ของอาการ อันนี้หมอหมูก็ ชำนาญอยู่แล้ว คือวันนี้ผมนะสำหรับผมนะผมมีความหวัง ผมอยากให้มันเป็นภารกิจช่วยเหลือ ให้เต็มที่ ในอนาคตมันจะเป็นการเก็บกู้เนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ คอย1 2 3 4เตรียมตัวรับแต่วันเนี้ยผมว่าญาติพี่น้องเขาเนี่ยก็รู้สึกแบบเต็มกลืนแล้วถ้าเรามองไปโฟกัสว่าเป็นเคสดำเนี่ยมันจะห่อเหี่ยวลงไป แต่ถามว่ามีแน่นอนครับ มันหนีไม่พ้นอยู่แล้ว แต่วันเนี้ยเคสช่วยเหลือทำเต็มที่กันหรือยัง ถูก อันนี้น่าสนใจนะที่พี่ต่อพูดไอ้เคสช่วยเหลือคือเอาเนี้ยพื้นที่ของหาดใหญ่ไปครอบคลุมหมดแล้วหรือยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ไหมหมอหมูใช่ไหม มัน ใช่ครับ เยอะ ท่านสารีใช่ไหมครับเรายังคือถ้าต้องตีเป็นตารางอะตีเป็นกริดอะ คือมันต้องกางแผนที่เลย แล้วแบ่งเลยใครสแกนตรงไหนอะไรยังไง ถูกครับ ใช่ต้องทำแบบนั้น ใช่ไหม ใช่ แต่มันต้องตีเป็นกริดนะคือไม่จะเป็นน้ำจะเป็นแผ่นดินหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องตีเป็นกริดเป็นตารางออกมา แบ่งเป็นโซน A โซน B โซน C โซน D สมมตินะมีสัก8-9 โซนอะไรก็ว่าไปต้องตีเป็นตารางอย่างเงี้ยแล้วก็จากตรงนี้มีแลนด์มาร์คไปถึงตรงนี้จุดนี้นายกคุณรับผิดชอบตรงนี้ ใช่ครับ ลูกน้อง ใช่ครับ คุณสั่งการได้หมดเลย คุณรับผิดชอบไปหานายขอโซน B คุณจัดการไปมันต้องอย่างนี้อ่ะมันถึงจะครอบคลุมได้หมด ก็ทุกพิธียังหาเจ้าภาพอยู่เลยครับ ABC มันแบ่งด้วยเจ้าภาพครับ ไอตอนผมเรียน rescue diver ดำน้ำเนาะ ครับ มันก็ต้องเรียนแบบนี้นะวิธีการ rescue ช่วย ใช่ครับ กู้ ใช่ ภัย ใช่ ตี ใช่ ตางตลิดแล้ว ถูกครับ ทุกองค์กรรู้หมดครับ เรื่องพวกเนี้ยเรียนรู้กัน ใช่ไหม ใช่ครับเรารู้กัน ทำไมสตง ใช่ ถ้าลงมาแบ่ง ABC ได้ ใช่สตงยังแบ่ง ABC ได้เลยจำได้โบที่เราทำสตงถล่มเราแบ่งเป็น ABC โซน A โซนหน้าโซน B คือแบ่งได้หมดเลย ก็ถนนฟุตที่มาพิดิงก็แบ่ง ABC ได้ แต่บางอย่างเราไม่มีอำนาจไงเราเป็นแค่จิตอาสาเป็นองค์กรนิติบุคคลนะครับมัน จริงก็พูดถูกเหมือนที่ผมบอกไม่อยากให้มันเกิดนะแต่ว่าแผนมันต้องมี
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องวางแผนให้ดีเกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการ แต่ว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องสภาพจิตเลยเนาะผมคิดว่าเรื่องมันก็เรื่องใหญ่มากนะ เรื่องใหญ่ สภาพ คน จิ เย ต อะ ใจ เยอะผมคิดว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยสูงแน่นอนคือติดอยู่ในภาวะแบบเนี้ยนะครับนานเนี่ยมันมีความเครียดอยู่แล้วสะสมอาจจะมีอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะแต่ว่าสิ่งที่มันบวกก็ไปอีกคือออกมาแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วจะเริ่มต้นยังไงผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของทางท่านสาธิตจะพูดถึงเรื่องรัฐบาลจะต้องมาเยียวยาอะไรผมคงไม่ไปแตะเรื่องนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเนี่ยนะครับในภาวะแบบเนี้ยมีการช่วยเหลือในเรื่องของสภาพจิตใจส่งแพทย์นะครับลงไปให้เป็นที่ปรึกษาหรืออาจจะต้องบางคนอาจจะต้องจ่ายยาต้องรักษาอะไรก็ว่ากันไป แต่ในขณะเดียวกันก็คู่ขนานกับเรื่องของการให้เขามีกินมีที่อยู่พักอาศัยนะครับผมว่าการเยียวยาพวกนี้มันไปด้วยกันนะที่ทำให้สภาพจิตใจของทุกคนดีขึ้นมันเป็นสเกลใหญ่มากเพราะว่าฟังแค่นี้ผมก็รู้แล้วนึกเลยขนาดเราไม่ต้องลงไปนะเราแค่ฟังนะคนติดก็เครียดญาติพี่น้องที่ติดต่อไม่ได้ก็เครียดกันหมดอ่ะมันเป็นสเกลใหญ่มากใช่ครับมันหลายแต่ว่าต้องทำผมขอเสริมนิดนึงอย่างพี่เปิ้ลนาคอนเขาบอกไปเจอใช่ไหมไปเจอร่างผู้เสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งห้ารายที่ยังไม่ได้ออกมานะตอนที่พี่เปิ้ลไปเจอแล้วเขาพูดคุยกับพี่สรยุทธ์เมื่อเช้านี้นะครับล่าสุดนะฮะทางศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือว่าสปกฉ.ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ารายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตที่จังหวัดสงขลาอัปเดตนะฮะ85 คนนะฮะอัปเดตวันนี้85 คนนะครับในจำนวนนี้สาเหตุจากน้ำท่วม55 คนที่เขายืนยันได้ว่าเกิดจากสาเหตุน้ำท่วมไม่ใช่สาเหตุน้ำท่วมเนี่ย30 คนนะครับแต่ว่ามีโพสต์กู้ภัยจากภูเก็ตเขาระบุเขาโพสต์มาจากภูเก็ตนะกู้ภัยนะเขาบอกว่าแค่จากทีมเขาทีมเดียวนี่ฮะทีมงานของเรา KB ภูเก็ตเจ็ตสกีนำคนอพยพออกมาได้ทั้งหมด 1,879 คนและนำผู้เสียชีวิตออกมาทั้งหมด31ศพฮะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแฮชแท็กทีมเดียวนะฮะพี่อลงกรณ์บุญนาคเนี่ยฮะ verify ด้วยนะ account นี้ verify ด้วยนะครับมีติ๊กสีฟ้านี่นะฮะทีมเขาออกมา31แค่ทีมเขาอะแล้วคิดดูเรามีกี่ทีมอะแล้วเขานำคนออกมา 1,879 คนอะแล้วพี่ๆอะทีมงานของพี่ต่อล่ะของพี่อั๋นน่ะของตึ้งของเราน่ะผมยังมีร่วมกตัญญูอีกนะยังมีอีกหลายมูลนิธิเลยผมอยากฟังตัวเลขจากรัฐบาลก็ผมไม่คืออาจารย์หมูคือณวันนี้เอาตรงๆนะผมเป็นคนที่ติดตามสื่อผมเห็นตัวเลขแบบเมื่อครู่นี้ผมตกใจแต่คำถามคือแล้วถ้าเกิดรัฐบาลออกมาบอกว่าไม่ใช่ล่ะแล้วผมจะยังไงใช่ไหมผมก็ต้องฟังจากรัฐบาลเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยถูกตัวเลขเนี่ยณวันนี้ผมอยากให้รัฐบาลสะท้อนความเป็นจริงมันก็จะสะท้อนสถานการณ์จริงแต่ว่าแน่นอนคือเราไม่รู้หรอกปัจจัยผมไม่รู้ว่าปัจจัยมันมีอะไรแต่ว่าคือวันนี้ถ้ามันมีตัวเลขลอยอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งฟังเราก็ยังไม่รู้อันไหนใช่ไม่ใช่เนี่ยก็อย่างที่บอกพี่เปิ้ลเขาลงไปเองเขาก็พูดเขาก็ต้องยืนยันรับผิดชอบในคำพูดของเขาพี่เปิ้ลนาคอนถูกต้องไหมครับแล้วพี่เมื่อซึ่งเรียกอลงกรณ์บุญนาคก็เช่นเดียวกันเขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาโพสต์ถูกต้องไหมฮะว่าเขาเจออย่างนี้ทีมเขาเจอซึ่งผมเชื่อว่ามัน100%อยู่แล้วแหละมันเขาไม่มีใครมาใช้สถานการณ์นี้มานั่งกุตัวเลขอะไรเล่าเรื่องหรอกถูกต้องประเด็นมันคือ87นี่รวม31กับ5นั้นหรือเปล่าก่อนไม่นี่ไงเพราะฉะนั้นประเด็นตัวเลขทางการเนี่ยผมว่าจำเป็นมากนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยมันก็จะสับสนเพราะฉะนั้นไอ้ทุกโพสต์ที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรัฐบาลด้วยนะคุณต้องไปตรวจสอบด้วยนะผมถึงบอกว่ามันต้องมีโฆษกทางการออกมาแถลงในทุกเรื่องให้มันชัดอย่าให้มันสับสนไม่งั้นแล้วสภาวะการมันจะยิ่งแย่นะต่อเราอยากเห็นคนที่ถูกฟื้นฟูมีกำลังใจนะแต่ข่าวแบบนี้มันจะหดหู่มากมันก็ต้องบาลานซ์กันในความคิดผมนะครับลักษณะสตง.ผู้สูญหายแจ้งยอดคนชาวบ้านแจ้งยอดเจอก็คือเคลียร์ไปไม่เจอถ้าจะเอาแบบว่ากลมง่ายๆครับยังไม่ชัดเจนนะใช่มันต้องมีแบบสูงแจ้งคนหายอะไรเงี้ยเวลาติดต่อไม่ได้ถ้าติดต่อได้ก็ไปลงข้อมูลว่าติดต่อได้แล้วก็ลบออกไปอะไรเงี้ยตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่า อันนี้ไม่ทราบตอนนี้การสื่อสารมันลำบากหมดนะมิติพวกผมมันแค่ช่วยเหลือประชาชนอีกระดับหนึ่งมันก็จะเป็น
สำหรับผู้ที่มีอำนาจนะครับผม ผมนิดเดียวเมื่อกู้นี้ที่บอกว่า 80 เท่าไหร่นะ 85 85ครับพี่ 85 แล้วก็มี ที่เขาบอกว่ารายงานทางการนั้นอัปเดตวันนี้คือ85 คน 55 คนมาจากน้ำท่วม เสียชีวิตจากน้ำท่วม 30 คนมาจากสาเหตุที่ไม่ใช่น้ำท่วม ผมในความเป็นจริงนะ มันก็มาจากน้ำท่วมทั้งหมดแหละฮะเพียงแต่ว่าอย่างกรณีมาจากน้ำท่วมก็จมน้ำถูกไหมฮะเพราะมันสถานการณ์เดียวกันหมดอ่ะถ้าไม่ใช่ก็เอาออกไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันใช่เนี่ยมันก็คืออย่างบางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวโรคประจำตัวกำเริบก็ต้องไปไม่ทันแล้วเสียชีวิตอาจจะบอกว่าไม่ได้เสียชีวิตจากการจมน้ำมันก็ต้องรวมอยู่ในกลุ่มนี้ ไฟดูด มันก็คือสถานการณ์เดียวกันนี่แหละ ไฟดูดน้ำท่วม ไฟดูดน้ำท่วม มันก็คือมาจากน้ำท่วม มันก็จะมาจากน้ำท่วมใช่ไหมฮะ อย่างนี้คุณผู้ชมผมไม่ได้จะโยงเรื่องนี้เกี่ยวกับการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ที่ท่านสาธิตบอกว่าถ้าจะเอากันจริงๆอ่ะอาจจะต้อง 2-3 เดือนจากนี้นะกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างได้ เรื่องของขั้นตอนในการเก็บกวาดบ้านเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานต่างๆพิสูจน์คนตายพิสูจน์คนหายเรื่องของการเยียวยาอีกใช่ไหมฮะเรื่องของฟื้นฟูสภาพจิตใจอีกถ้า 2-3 เดือนจริงๆนะฮะแต่ถ้าตามไทม์ไลน์ของท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวิรกูลเนี่ยจะยุบสภาในวันที่31 มกราคมนี่คือตามไทม์ไลน์นะแต่มันก็มีเสียงแว่วๆมาอีกว่าท่านอาจจะยุบก่อนด้วยซ้ำนะครับคราวเนี้ยพอยุบเสร็จแล้วมันจะมีผมไม่รู้นะผมไม่ใช่นักการเมืองเลยไม่รู้ว่ามันจะมีผลกับการบริหารจัดการตรงนี้ต่อไปหรือเปล่าถ้าสมมติเกิดยุบสภามันก็ต้องมีคนนึงรับผิดชอบนะรักษาการนะครับตัวรักษาการและตัวข้าราชการประจำซึ่งต้องมาทำหน้าที่คืองานตามกฎหมายมันต้องมีคนทำอยู่ตลอดมันขาดรัฐบาลขาดคนรับผิดชอบไม่ได้ต้องทำครับเขาตั้งผบ.สสเนี่ยจะมารองรับเรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่งครับอย่างเงี้ยคุณผู้ชมพูดคุยกันมานานผมขออนุญาตนะฮะขอบคุณนะหมอหมูครับขออนุญาตนะครับพี่ดำครับพี่ต่อขออนุญาตนะครับพี่อันขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับพูดคุยกันมานานฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโครคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับส่วนอวยอันโอสถก็ต้องขอบคุณจากใจจริงเช่นเดียวกันอันนี้อมไปแล้วนะครับดมต่อครับพี่ครับ พี่ต่อเป็นห่วงพี่นะฮะอมนิดนึงอมแล้วดมนะฮะพี่อันครับขอบคุณครับท่านสาธิตฮะอุ้ยขออนุญาตครับหมอหมูครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถมากๆเลยนะครับที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงมานะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับหุงเก่งทำได้หลากหลายอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรนะฮะหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวยนะครับสำหรับ Seagull Electric นะครับนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆเลยนะครับแต่วันนี้ Seagull Electric น่ารักมากครับมอบแก้วปั่นฮะอันนี้แก้วปั่นแบบพกพานะฮะหมอหมูครับขออนุญาตนะครับครับได้ทุกท่านฮะไม่ต้องห่วงครับนี่คือแก้วปั่นสมูทตี้นะครับพารุ่นสมูทตี้มิกซ์นะฮะเดี๋ยวส่งต่อก็ได้เลยนะครับพี่ดำขอบคุณครับพี่ดำนี่พี่อันครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนนะครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับถ้าท่านมีกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยนะครับเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดฮะยาสามัญประจำบ้านนะครับวันเกิดครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันเกิดที่อยู่คู่กับเราเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ Seagull Electric ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับมาต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ฮะไปอันนี้ก่อนครับผมยังไม่จบ Compact Brake ครับขอบคุณมากครับ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นนะครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2ครับสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณนะครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับผ้าเบรก
Compact นะครับ ต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวฮะอันนี้ท่านครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ หมูครับ ของนี้คือมาตรฐานสากลครับ ยาธาตุน้ำขาวครับ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้ารบกวนนะครับพี่ครับ ได้ครบทุกท่านครับ ครับ ถ้าเบรกด้วยป่ะครับ ฮะ ถ้าเบรกด้วยป่ะ พระเบรกรบกวนอาจารย์ไปที่ร้านอะไหล่ยนต์ชั้นนำทั่วประเทศ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับ มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาท เข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical ครับ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราหารคู่ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen ครับ จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีนะฮะน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับ ถ้าท่านสนใจนะฮะมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันขนาด 14 นิ้วกับขนาด 16 นิ้วนะครับถ้าสนใจเข้าไปที่ Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับหมูอันนี้ไม่ได้แจกครับขอบคุณครับ บอกก่อนนะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับสามารถที่จะกดไปที่ตะกร้าของ YouTube ตอนนี้นะครับเป็น YouTube Shop กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นสินค้าหลากหลายสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยในระหว่างที่ท่านดูไลฟ์ครับปุ๊บกดไปแล้วมันจะไปที่หน้าสินค้าต่างๆที่เรามีอยู่นะครับหนึ่งในนั้นคือชนอโรมาทิกชนแฮนด์ครีมครับชนครีมทามือนี่คือครีมทามือที่มาจากสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับนี่ฮะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีไฮยาลูรอนิกนะฮะมีสารสกัดดอกพิโอนี่และสารสกัดต่างๆอย่างอื่นอีกมากมายที่อยู่ในนี้เป็นสารสกัดธรรมชาติแท้ๆนะครับพิมพ์คำว่า CHOL ใน YouTube ใน Shopee Lazada นะฮะรวมถึงTikTok Facebook นะครับจริงๆเป็นแบรนด์ของผมเองครับที่ผมขายที่ศูนย์การค้าไอคอนสยาม Central World นะM Quartier นะ King Power ขายมาหลายปีแล้วครับส่วนมากเป็นชาวต่างชาติเป็นลูกค้าของผมนะครับเรามีหลาย SKU เราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแท้นะฮะในการบำบัดแต่ครีมทามือนี่เป็นอีกหนึ่ง SKU ที่เรามีเพราะว่ามันเป็น SKU ที่ใช้ง่ายแล้วก็อยากจะแนะนำให้คนไทยได้ลองใช้ของดีเพราะว่าชาวต่างชาติเขายอมรับแล้วเขาซื้อผมมี repeat order นะฮะแล้วขายมาหลายปีในไอคอนสยาม Central World นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านลองดูฮะลองเปิดใจใช้ครีมทามือนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะฮะแล้วบำรุงมือครับบำรุงมืออันนี้อยากจะลองแนะนำนะครับขอบคุณที่ติดตามพวกเราพี่โบมีอะไรที่เราจะต้องอัปเดตอีกคืออย่างนี้อย่างที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีความตั้งใจในการที่จะด้อยค่าใครใดทั้งสิ้นไม่มีอคติไม่มีการทะเลาะกันหรือไม่ได้เกลียดชังอะไรรัฐบาลหรือว่าท่านอนุทินหรือว่าใครใดทั้งสิ้นแต่วันนี้ที่เราพูดคุยกันเพื่อที่จะสะท้อนความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจากปากของพี่กู้ภัยการวิเคราะห์จากหมอหมูมาในมุมของแพทย์มาในมุมของคนที่อยู่หาดใหญ่โตที่หาดใหญ่สะท้อนจากคนใต้เลยเนี่ยคนตรังเนี่ยครับแต่ได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปแล้วได้เจออะไรได้เห็นอะไรและแน่นอนนักการเมืองอย่างที่ผมบอกว่าเราจะไม่มีการด้อยค่าพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นแต่ผมแค่ถามท่านว่าเราจะบริหารจัดการสถานการณ์แบบนี้ไปวันข้างหน้าอย่างไรนี่คือสิ่งสำคัญครับคุณผู้ชมสามารถที่จะตอบคำถามได้เองอยู่แล้วว่าสรุปคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการบริหารจัดการสถานการณ์ณวันนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำหลังจากนี้ความเครียดจิตแพทย์ต้องลงการเยียวยานี่สำคัญนะครับและที่สำคัญก็ต้องอย่างที่พี่ต่อพูดไปนะครับไม่อยากจะให้เป็นการเก็บหรือค้นหานะฮะอยากให้เป็นการช่วยเหลือกู้ภัยมากกว่าแต่เวลามันไม่รอเรานะครับมันนับถอยหลังไปเรื่อยๆสถานการณ์ตอนนี้เข้าใจว่ามันมีบางพื้นที่ดีขึ้นมาหน่อยแต่ยังไว้วางใจไม่ได้ก็คาดหวังว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆและการช่วยเหลือจะเข้าไปอย่างเต็มที่เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบที่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยได้รับการช่วยเหลือในทุกๆมิติทุกๆด้านซึ่งอันนี้มันสะท้อนถึงภาวะผู้นำซึ่งผู้นำวันนี้คือนายกรัฐมนตรีและเผอิญนายกรัฐมนตรีชื่อคุณอนุทินชาญวีรกูลในครั้งนี้อย่างที่ผมบอกผมไม่มีอะไรส่วนตัวกับท่านอย่างที่ผมก็จะพูดอย่างเดียวกันถ้าสมมุติเกิดเป็นนายกรัฐมนตรีนายกเป็นนายกรัฐมนตรีนางสาวขอผมก็จะพูดอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็จะทำประเด็นแบบนี้เหมือนกันเพื่อที่จะช่วยกันหาทางออกไปข้างหน้าและสะท้อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
โหวตของเรานะครับเราถามท่านว่าคุณคิดว่าจากวิกฤตนี้คุณอนุทินชาญวิรุฬกูลเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยหน้าหรือไม่คุณผู้ชมสะท้อนออกมานะครับผมไม่ได้เป็นคนยัดเยียดแต่ถามเฉยๆเหมาะอยู่ที่ 6% ไม่เหมาะที่ 83% ยังตอบไม่ได้อยู่ที่ 11% นะครับนี่เป็นแค่เสียงส่วนหนึ่งของคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไม่มีผลทางด้านกฎหมายเลยทั้งสิ้นฮะไม่มีเป็นแค่การโหวตเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับและเดี๋ยวคงติดตามกันต่อและเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆกู้ภัยทุกๆท่านส่งสารไปด้วยนะส่งสารนะพี่อั๋นนะพี่ต่อนะพี่ดำนะส่งสารไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง